นุนโดยยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยขวดสีขาวฝาสีเขียวจากห้วยอันโอสถสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่ผมจะถกนะฮะแน่นอนคุณผู้ชมต่อเนื่องเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นประเด็นวาระแห่งชาติจริงๆฮะเรื่องของการปราบสแกมเมอร์นะครับคุณผู้ชมหลากหลายมิติฮะหลากหลายเรื่องราวที่มันพัวพันเกี่ยวกับเรื่องของสแกมเมอร์มีการตั้งคำถามต่างๆมากมายนะฮะถึงวิธีการจัดการเหล่าแก๊งสแกมเมอร์ท่าทีของรัฐบาลของคุณอนุทินชาญวีรกูลว่าจะจัดการเรื่องนี้อย่างไรมันก็ไปพันกับเรื่องของกัมพูชาว่าสุดท้ายนะครับเราจะยึดมั่นในอธิปไตยของเราอย่างไรเพื่อที่ให้กัมพูชานั้นเขาเคารพซึ่งล่าสุดนะฮะประชุม GBC ก็มีความคืบหน้านะครับบอกว่าทางกัมพูชาก็รับเงื่อนไขทั้งหมดนะครับแล้วก็จะมีการเซ็นนะสัญญาสันติภาพประมาณนั้นเข้าใจแบบง่ายๆนะครับโดยมีประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกาเดินทางไปที่มาเลเซียซึ่งจะเกิดขึ้นในสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับคุณผู้ชมแต่ก็ต้องวิเคราะห์หลายมิติเพราะประชาชนคนไทยหลายคนก็ยังไม่เชื่อใจยังไม่ไว้ใจนะว่ากัมพูชาจะยึดมั่นในคำมั่นสัญญาของเขาหรือไม่ส่วนประเด็นเรื่องของมูลนิธินะครับแน่นอนมูลนิธิความตั้งใจคือออกมาช่วยสังคมแต่ก็มีมูลนิธิหนึ่งที่ถูกตั้งคำถามว่ามีความเชื่อมโยงกับการเมืองไทยหรือไม่ซึ่งวันนี้2ท่านนะฮะที่จะมาวิเคราะห์ทุกมิติที่ตอนนี้นะเป็นกระแสทุกมิติที่ตอนนี้สังคมให้ความสนใจอยู่นะครับท่านแรกครับท่านเป็นอดีตรองเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับท่านพลโทพงศกรรอดชมพูครับสวัสดีครับนะครับส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นผู้ที่ออกมาชนแล้วก็มีข้อมูลและตั้งคำถามเกี่ยวกับการปฏิบัติงานของมูลนิธินะครับสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคประชาชนและคณะกรรมาธิการทหารสภาผู้แทนราษฎรนะครับคุณวิโรจน์ลักษณะอดีศรครับสวัสดีครับคุณวิโรจน์ครับขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับไม่กี่วันที่ผ่านมามีเหตุการณ์ใหญ่ๆเกิดขึ้นนะฮะเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็มีเหตุการณ์ที่คุณแพทองธารก็ประกาศลาออกจากหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเพื่อได้เปิดทางซึ่งวันที่26นี้วันอาทิตย์นี้ก็คงจะเห็นหน้าหัวหน้าพรรคคนใหม่รวมถึงกรรมการบริหารของพรรคเพื่อไทยนะครับนั่นคือเหตุการณ์หนึ่งส่วนในเหตุการณ์หนึ่งเกี่ยวข้องกับการเมืองและเกี่ยวข้องกับเรื่องของสแกมเมอร์ด้วยเพราะว่าท่านถูกโยงว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่ากับโครงข่ายสแกมเมอร์ของกัมพูชานะฮะมันเป็นโยงใยที่แบบถูกโยงกันมาจนสุดท้ายท่านลาออกนะเพื่อที่จะไปต่อสู้ในสิทธิส่วนบุคคลของท่านแล้วก็จะมีการฟ้องคนที่ออกมาพูดถึงข่าวของท่านนะฮะก็คือท่านวรพักษ์ธัญญาวงศ์2เหตุการณ์ใหญ่ๆนี้แล้วก็เชื่อมโยงมาถึงอินฟลูเอนเซอร์วันนี้คงไม่พูดไม่ได้แล้วเพราะเป็น Talk of the Town จริงๆนะครับเอาเป็นว่ามาที่ท่านพงโทพงศกรก่อนที่จะไปที่คุณวิโรจน์นะเพราะคุณวิโรจน์คงจะเจาะลึกไปถึงเรื่องของมูลนิธิต่างๆนะครับคุณผู้ชมครับ2เหตุการณ์นี้รวมถึงสแกมเมอร์ต่างๆมันสะท้อนมันคือต้นตอมันมาจากกัมพูชาครับซะส่วนใหญ่เลยนะครับแล้วคราวนี้คำถามคือว่าแล้วกัมพูชาเขาจะรักษาคำพูดของเขาหรือเปล่าที่จะเกิดขึ้นในสุดสัปดาห์คือมันมี2เรื่องทับซ้อนกันอยู่นะครับคือเรื่องความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาในการลงนามอะไรต่างๆแล้วก็แต่ขอตั้งเป้าไว้ก่อนว่าเราไม่ควรจะไว้ใจกัมพูชาเต็มร้อยเราต้องมีความระมัดระวังเราเข็ดมาหลายรอบนะเรื่องธรรมดานะครับบังเอิญว่าคราวนี้เนี่ยมันมีตัวแปรอื่นผมพูดด้วยว่ามันเป็นเรื่องของไตรภาคีแล้วกันมีทรัมป์เข้ามายุ่งพอทำเข้ามาปั๊บเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าคุณเซนเนี่ยไม่สามารถที่จะสร้างเรื่องราวให้เกิดการปะทะอีกรอบเพื่อจะกลับไปอยู่ในสีได้เท่ากับทางเดินเขามี2แพร่งเนี้ยมันหายไปแล้วเพราะว่าพลังบอกอ้าวตอนนี้จะเจรจาจะจบแล้วเนี่ยทำไมอ่ะดังนั้นเขาไปไม่ได้แล้วเมื่อไปไม่ได้ก็จำเป็นจะต้องสังเกตไหมตอนนี้อ่อนรับหมดทุกข้อเหลือแต่ว่าเราเนี่ยจะวางเรียกว่าวางกรอบให้เขาเดินตามแนวทางอย่างไรซึ่งก็ดีใจว่าทางรัฐบาลเนี่ยเขาก็ใช้คำว่าแผนปฏิบัติการเหมือนที่ผมใช้อยู่บ่อยๆนะคือมีรายละเอียดลงไปในรายละเอียดว่าจะทำอะไรเมื่อไหร่ยังไงวันวอลเวลานอจะทำอะไรเมื่อไหร่เรื่องอะไรให้มันชัดลงไป action plan ใช่ action plan เราพูดกันอยู่แล้วนะครับอันนี้นะมันจะเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์แล้วก็บีบให้กัมพูชาต้องเดินตามนี้โดยมีทรัมป์เป็นพยานพอมีเป็นพยานปั๊บถ้าเขาไม่เดินตามคุณจะวอลแวร์ให้ขึ้นไปอยู่ในอีกไม่มีทางละดังนั้นเนี่ยภาพใหญ่เลยนะอันนั้นคือความชอบธรรมว่าถ้าคุณไม่ทำตามนี้ก็โอเคผมก็เป็นคนที่ถูกตราหน้าว่าเป็นพวกสายเหี่ยวนะก็ต้องลบกันครับแล้วซึ่งเรื่องนี้ท่านเสียศักดิ์ก็พูดแล้วว่าเป็นการเจรจาครั้งสุดท้ายจะไม่มีอีกแล้วเราจะไม่ออกข้อให้แล้วถ้ายังฝ่าฝืนนี่คือใช่นั่นก็แปลว่าก็คือผู้เป็นนัยยะในทางการทูตก็หมายความว่าอาจจะเกิดสงครามเรามีความชอบธรรมเต็มที่แล้วใช่ตอนนี้เต็มที่เลย
คือเรามีความชอบทำมาตลอดใช่ไหม ใช่แต่คุณยังไม่มีที่ UNSC ตอนนั้นเรายังไม่มีพวก โอเค นี้ทรัมป์เนี่ยเข้ามาในก็เรียกว่าเป็นลูกบอลอยู่หน้าโกแล้วคุณก็ชูดเข้าโกไปเขาก็ไม่มีช่องทางไปพอไม่มีช่องทางไปไอ้นี่เป็นบันไดลงเท่านั้นเองแล้วก็มีเรื่องที่เราก็ยังติดค้างก็จะตามมาอีกอันนี้ที่ซ่อนกันอยู่เรื่องสแกมเมอร์สแกมเมอร์ถ้าจำได้คือวันที่เกิดการปะทะกันแล้วเนี่ยกำลังเกิดการปะทะกันแล้วสักแป๊บหนึ่งเนี่ยทรัมป์ก็บอกว่ากัมพูชาเนี่ยมีเป็นเรื่องของการฟอกเงินฟอกเงินแล้ว UNODC เนี่ยก็มาร่วมรัฐบาลที่แล้ว ที่จะมาดูเรื่องของไอ้อาชญากรรมข้ามชาติทั้งนั้นแหละแล้วเร็วๆนี้เกาหลีใต้ก็มาใช่ไหมเกาหลีใต้ลงไปเสร็จไปบุกที่อาคารหนึ่งแล้วก็มีคลิปว่าย้ายคนจากอาคารหนึ่งไปอีกอาคารหนึ่งโอเคคุณก็ทำได้เขาก็ไปเจอที่ป่าจับแล้วก็หาคนได้60 กว่าคนอะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดเนี่ยทั้งปวงนี่ก็หมายความว่าทางกัมพูชาฮุนเซนเนี่ยเขาเหมือนกับถูกปิดล้อมด้วยโลกคือถ้าเราคุยทวิภาคีเข้าไปคู่ๆนะไม่จบหรอกแต่นี่โลกเข้ามาพอดีจังหวะพอดีเป๊ะเลยตอนนั้นลูกเนี่ยก็กลับมาที่รัฐบาลว่าลูกนี่ลอยอยู่หน้าโกให้รัฐบาลชูดเข้าไปรอรัฐบาลชุดใช่ตอนนี้ยังไม่ชูดนะเพราะรัฐบาลเนี่ยเอามันได้หน่อยหนึ่งแล้วหมายว่ากำลังจะแตะลูกแล้วกำลังจะชูดแล้วกำลังแตะลูกแล้วก็หรือเอาลูกนะพักอกเตรียมจะชูดก็คือว่าตกลงเรื่องเงื่อนไขที่GBC ที่ผ่านมาแล้วนะว่าเรื่องสแกมเมอร์เนี่ยขอให้มีทีมเข้าไปเป็น Task Force เข้าไปทีมเฉพาะกิจแต่เรื่องนี้ไม่พอเพราะครั้งแรกที่เขาคุยเนี่ยเขาจะเอานานาชาติเข้าไปซึ่งต้องผลักดันต่อไปแล้วทำไปคุยกับทรัมป์นอกรอบกันได้ก่อนที่จะคุยว่าเฮ้ยสหรัฐเขาก็โดนหลอกเนี่ยที่เขายึดทรัพย์อะไรเนี่ยนะโดนหลอกมาตั้งเยอะแยะเป็นหลายแสนล้านบาทเนี่ยแล้วประเทศอื่นๆเกาหลีใต้เขาเข้าไปแล้วเนี่ยเราไปเจ้าภาพได้ไหมเพราะเราเป็นศูนย์กลางจริงๆมันสองฝั่งนะทั้งพม่าทั้งกัมพูชาทำไมต้องมาอยู่ตรงนี้ล่ะคุณเอาประเทศไทยเป็นเจ้าภาพได้ไหมตั้งเป็นศูนย์ที่จะอำนวยความสะดวกให้นานาชาติที่ได้รับผลกระทบทั้งหลายคือเจ้าทุกข์ทั้งหลายเนี่ยมาอยู่ในประเทศไทยเลยแล้วร่วมมือกันเข้าไปเป็นทัสฟอร์ดเราควรเสนอตัวเป็นเจ้าภาพใช่ไหมใช่นี่ไงนี่แหละคือการชูดลูกเข้าโกคุณวิโรจน์มองไงครับเราควรเสนอตัวเป็นเจ้าภาพใช่ไหมในการผมคิดว่านี่คือโอกาสอันดีที่สุดแล้วที่เราจะเสนอตัวเป็นแกนกลางในการปราบปรามนะฮะขบวนการสแกมเมอร์ข้ามชาติที่มีฐานปฏิบัติการสำคัญอยู่ที่กัมพูชาทางการทูตนะครับเขาเรียกกลไกในลักษณะนี้เรียกว่า coalition of the willing คือไม่จำเป็นต้องไปลงนามในอนุสัญญาอะไรนะครับแต่ว่าเพราะว่าส่วนเรื่องของการลงนามในอนุสัญญาเนี่ยมันยังต้องใช้เวลาแต่เราสามารถที่จะสร้างภาคีเครือข่ายพันธมิตรร่วมกันโดยสมัครใจนะครับโดยที่เราอาสาที่จะถือธงนำในภูมิภาคอาเซียนนี้นะครับผมคิดว่าเราสามารถที่จะจัดการได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยก็มองปัญหาขบวนการสแกมเมอร์เนี่ยมันไม่ใช่แค่การหลอกเงินหรือการช่อโกงทรัพย์แต่มันเป็นศูนย์กลางของความชั่วร้ายทุกสิ่งทั้งยาเสพติดนะครับการก่อการร้ายและก็การค้ามนุษย์ซึ่งผมคิดว่าจากรายงานตามที่ปรากฏเป็นข่าวก็พบว่ามีศูนย์กักกันแรงงานนะครับศูนย์กักกันแรงงานสแกมเมอร์เนี่ยที่เป็นเหยื่อค้ามนุษย์เนี่ยที่กัมพูชาเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย53ศูนย์กักกันนะครับแล้วก็มีการประเมินกันว่ามีแรงงานสแกมเมอร์นะครับที่หลากหลายนานาชาติเลยนะครับไม่ต่ำกว่า 100,000 คนนะครับเช่นเขาก็หลอกคนไทยไปทำงานที่ศูนย์กักกันเต็มใจบ้างไม่เต็มใจบ้างแต่มีหน้าที่คือมาหลอกคนไทยด้วยกันถูกต้องแล้วผมคิดว่าทำไมประเทศไทยถึงควรจะถือธงนำในเรื่องนี้สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาประเมินว่าประเทศเขาเนี่ยมีความเสียหายประมาณ1 ล้านเหรียญสหรัฐถูกไหมครับแต่ว่า GDP ของอเมริกาเนี่ยมีค่าเท่ากับ 58.3 เท่าของ GDP ประเทศไทยในขณะที่ประเทศไทยเนี่ยมีความเสียหายนะครับจากรายงานของกาซา2025เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 115,300 ล้านบาทดังนั้นเนี่ยเมื่อเทียบกับ GDP ของเราเนี่ยถือว่าสัดส่วนความเสียหายของประเทศไทยนั้นสูงกว่าสหรัฐอเมริกาอยู่มากและเราก็มีพรมแดนติดกับกัมพูชาด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าถือโอกาสเนี่ยนะครับยกระดับประเทศไทยให้กลายเป็นศูนย์กลางในการปราบเครือข่ายสแกมเมอร์ทั่วโลกเนี่ยนะครับผมคิดว่าดีที่สุดแล้วโดยเฉพาะในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยนะครับแต่สังคมตั้งข้อสงสัยเหมือนกันนะฮะท่านเสนงกับคุณวิโรจน์ครับก็คือว่าวิธีการหรือว่าความรวดเร็วในการจัดการหรือเข้าไป take action ของรัฐบาลทำไมดูเหมือนติดขัดอะไรหรือเปล่าหรือว่าต้องใช้เวลาในการวางแผนนานเกินไปหรือเปล่ามันก็เลยเกิดคำถามว่าหรือว่ามีผลประโยชน์ทับซ้อนอะไรหรือเปล่ามีวาระซ่อนเร้นอะไรหรือเปล่าคุณวิโรจน์คิดยังไงคืออย่างนี้คือเราต้องยอมรับกันตรงๆนะครับว่าอย่างก๊กอานเนี่ยนะครับที่เขามาอาละวาด
มาฟอกเงินมาก่อคดีในประเทศไทยเนี่ยนะครับลำพังก๊กอานกับลูกที่จะถูกเพิกถอนสัญชาติเนี่ย2-3 คนนะครับผมว่าเขาอารวาสขนาดนั้นไม่ได้หรอก มันจะต้องมีเครือข่ายคนไทยเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้มีอิทธิพลนะครับหรือกลุ่มทุนต่างๆเนี่ยคอยเกี่ยวข้องสัมพันธ์หรือให้การสนับสนุน ไม่ว่าจะจงใจหรือไม่จงใจก็ตามแน่ๆดังนั้นเนี่ยผมนึกย้ำเสมอว่ามันขึ้นอยู่ที่ความมุ่งมั่นของรัฐบาลที่จะสั่งการให้กับบชสทเนี่ยนะครับหรือกองบัญชาการสืบสวนและสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีแล้วก็บกปทนะครับก็กองบังคับการนะครับปราบปรามนะครับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยนะครับในการที่จะสืบสวนขยายผลแล้วก็ลากคอนะครับผู้ที่เกี่ยวข้องซึ่งเป็นคนไทยนะครับมาดำเนินคดีนะครับแล้วก็ยึดอายัดทรัพย์ให้หมดนะครับผมว่าเรื่องนี้ต้องทำแล้วก็สั่งการให้ปปงเนี่ยสืบเส้นทางการเงินแล้วก็ตามยึดอายัดทรัพย์ให้หมดผมยืนยันเลยว่าถ้าเกิดอยู่ดีจับผู้มีอิทธิพลที่เป็นคนไทยได้นะครับไม่ว่าจะเป็น1 ราย 2 ราย 3 รายจะกี่รายก็ช่างแต่ผมยืนยันว่ามันต้องมีมาดำเนินคดีเนี่ยไม่มีใครโทษคุณอนุทินอยู่แล้วเพราะว่าทุกประเทศก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดีนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าจับไม่ได้เลยผมว่าก็เป็นความยุติธรรมที่ประเทศอื่นๆเนี่ยที่เขาจะมองประเทศไทยว่าเรามีบุคคลสำคัญที่ไปมีเกี่ยวข้องกับขบวนการสแกมเมอร์ที่กัมพูชาหรือไม่ถูกไหมแล้วจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดเขามีข้อมูลเส้นทางการเงินแล้วปรากฏว่าระงับวีซ่าใครบางคนหรือเปิดเผยรายชื่อเลยนะครับซึ่งเป็นคนไทยเนี่ยณเวลานั้นเนี่ยจากความองอาจของประเทศไทยที่จะเป็นแกนนำของพันธมิตรในการปราบปรามสแกมเมอร์เนี่ยเราอาจจะตกเป็นหนึ่งในประเทศต้องสงสัยที่อยู่ในเครือข่ายสแกมเมอร์ข้ามชาติกับกัมพูชาก็ได้เพราะฉะนั้นนี่คือโจทย์ใหญ่ที่รัฐบาลจะต้องพิสูจน์ให้เห็นต้องไหมครับท่านเสนงคิดว่าจะทำได้ไหมฮะเห็นด้วยอยู่แล้วนะครับใช่แต่คิดว่าจะทำได้ไหมฮะผมเชื่อว่าเราคุยกันมาทำได้ไม่ได้เนี่ยมีปัญหาคุณต้องทำคุณไม่มีทางอื่นเลยมิฉะนั้นคุณเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดแสดงว่าเรากำลังคุยกันว่าบนพื้นฐานว่าเราเข้าใจว่ามีแน่นอนที่มีคนไทยมีเอี่ยวถูกต้องไหมฮะแต่ด้วยความเป็นธรรมคือมันต้องไปตามพยานหลักฐานต้องไหมฮะต้องดูไปเชื่อมกันเรื่องอาชญากรรมถูกไหมถ้าสมมติเกิดมันไม่มีพยานหลักฐานผมไม่ได้พูดเพื่อที่จะเข้าข้างใครนะแต่กำลังจะบอกว่าการกล่าวหาโดยที่ไม่มีหลักฐานหรือว่าการแค่พูดลอยๆเนี่ยมันไม่พอมันจะต้องมีหลักฐานถูกต้องไหมท่านเสนงถูกต้องไหมฮะนี่ถ้ามองให้กว้างนิดหนึ่งบางทีเรามองแค่กัมพูชาสแกมเมอร์แค่หลอกคือเงินทั้งหมดเนี่ยเขาเข้าไปที่กัมพูชาเสร็จปั๊บเนี่ยแล้วก็ไปคริปโตใช่ไหมแล้วก็ไปซื้อขายต่างแต่ว่าถ้าจะขึ้นบนโต๊ะเนี่ยมันต้องผ่านกระบวนการฟอกเงินแล้วกัมพูชาเนี่ยประเทศเขาเล็กกว่าเราเป็น10 เท่าในเรื่องของการเงินนะดังนั้นถ้าจะขึ้นบนโต๊ะต้องขึ้นที่ไทยครับต้องเอาขึ้นที่ไทยวิธีการที่เราจะเห็นง่ายๆก็คือบางทีก็มีสมมุติว่าหน่วยงานราชการหนึ่งไปประมูลมา1,000 ล้านใช่ไหมครับเขาก็มาบิดคุณแค่200 ล้านแล้วเขาต้องผ่านเพราะว่ามันถูกต่ำสุดในเกณฑ์ต่ำสุดเขาก็ชนะอยู่แล้วเสร็จแล้วเขาไปทำไงก็ไม่รู้มันดีไม่ดีก็ไม่รู้แต่เขาก็จะมีตัวเลข 1,000 ล้านเนี่ยไปเสนอว่าเขาจ่ายเงินไป1,000 ล้านเอาขึ้นบนโต๊ะนี่คือวิธีการเรียกว่าการจ่ายเงินในราคาที่ขาดทุนนะแล้วก็ไปซื้อของราคาขาดทุนอีกรอบนี้อีกฝั่งหนึ่งก็คือมาอยู่เป็นกิจการร่วมค้าแล้วคุณก็ซื้ออะไรกันไม่รู้ซื้อปากกาดำ1,000 ล้านอะไรเงี้ยนะโอ้มีแล้วลงบัญชีแต่ไปหมดเลยทั้งหมดนี่เป็นเงินฟอกหมดใน2 กิ่งนี้อันนี้ไม่รู้เรื่องอื่นนั้นเรื่องท้องเรื่องต่างๆเรื่องมูลนิธิเนี่ยมันจะเป็นขบวนการฟอกเงินทั้งหมดเลยสิ่งนี้วนอยู่ในประเทศไทยแน่ๆดังนั้นคุณปฏิเสธไม่ได้จริงป่ะเพราะมันต้องขึ้นที่ประเทศไทยแล้วสิ่งที่ต้องเรียนท่านวิโรจน์ว่าเลือกตั้งข้างหน้าเนี่ยนะมีคนเขาคาดอยู่ว่าเงินเนี่ยอาจจะมาซื้ออำนาจทางการเมืองอันนี้น่ากลัวเพราะว่าผมก็สามารถจะพูดได้ว่าบ้านใหญ่ก็สู้ไม่ได้ครับเพราะว่าบริษัทใหญ่ของไทยยังออกมาเพิ่งไม่กี่วันเนี่ยเอามาปฏิเสธไม่เกี่ยวข้องแล้วก็บอกผมบริสุทธิ์นะแต่คุณก็ยังร่วมค้าอยู่ใช่ไหมมันแปลว่าอะไรครับแปลว่าบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเนี่ยยังสู้ขบวนการนี้ไม่ได้จริงไหมเห็นไหมเห็นภาพมันน่ากลัวนะแล้วถ้าขบวนการนี้ขยับจากด้านเศรษฐกิจไปอยู่ทางการเมืองเมื่อไหร่แล้วก็ไม่เหลือครับประเทศไทยน่ากลัวนะดังนั้นรีบจัดการเดี๋ยวนี้ยกขึ้นมาบนโต๊ะรัฐบาลนี้ต้องเล่นเลยเอาคุณแค่ยอมรับเข้ามาเป็นเจ้าภาพจัดการเนี่ยไอ้ตัวเลขที่คุณวิโรจน์ว่าเนี่ยสหรัฐมีหมดแล้วขนาดไอ้เฉินจื้อนี่มันอะไรนะคริปโตยังเจอเลยดังนั้น 5,000 ล้านเหรียญอย่างนั้นคุณไม่ต้องคิดเลยว่าสหรัฐไม่รู้หมดแต่อย่าเข้าเป็นคนพูดเองว่าคนนี้เป็นชื่อนี้อยู่ในประเทศไทยจะยุ่งซึ่งเสนงคิดว่ามีชื่อหมดแล้วรู้ด้วยว่าใครเห็นทั้งหมดผมบอกว่าอย่าประมาทว่าตัวเองหลบซ่อนได้
ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่รัฐบาลต้องรีบดำเนินการให้เร็วที่สุด เพื่อจะบอกว่าอย่างน้อยสุดคุณจะถูกกันเป็นพยานใช่ปะคุณผิดถูกผมไม่รู้นะ แต่คุณอยู่ในที่ปลอดภัยแน่ๆประเทศไทยอยู่ในที่ปลอดภัยแน่ๆ เรากำลังพูดถึงหลักของการมีหลักฐาน ครับ มันต้องมีหลักฐานนะการจะกล่าวหาใครนี่คือต้อ ค ง รับ มีหลักฐานและหลักฐานต้องชัดเจนด้วยไม่ใช่เป็นหลักฐานที่ถูกปั้นขึ้นมาถูกต้องไหมฮะต้องเป็นหลักฐานที่ชัดเจน ถ้าไม่มีหลักฐานแล้วคุณไปกล่าวหาลอยๆเนี่ยมันไม่เป็นธรรมแน่นอน คราวนี้คุณวิโรจน์นิดเดียวฮะ ครับ พอดีเสนงพูดถึงเรื่องของการฟอกเงินนะครับ ครับ มันก็ทำให้ผมนึกถึงที่ตอนที่คุณไปออกรายการกรรมกรข่าวของพี่สรยุทธ์นะค ครั รับบ แล้วก็ในช่วงหนึ่งที่คุณวิโรจน์บอกว่ามันมีเงินสกปรกจากกัมพูชาไหลกลับเข้ามาฟอกในไทย ถูกนำไปลงทุนในตลาดหลักทรัพย์บ้างแหละซื้อหุ้นพลังงานบ้างแหละธนาคารบ้างแหละโทรคมนาคมบ้างแหละผมอยากให้คุณขยายความเพิ่มเติมในประเด็นนี้แต่ ครับ ผมขออนุญาตนิดเดียวคุณผู้ชมนิดเดียวฮะขอเบรกอารมณ์นิดเดียวขอเนี่ยพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวครับช่วงหน้ากลับติดตามครับ ปัญหาคืออะไร คือผมกดดันสินะ กรดไหลย้อน ถ้ากรดไหลย้อนฮึบ ป้องวันเกิดที่มีโซเดียมอัลจิเนตโซเดียมไบคาร์บอเนตแคลเซียมคาร์บอเนตช่วยลดกรดในกระเพาะ และสร้างชั้นเจลป้องกันกรดไหลย้อน กรดไหลย้อนวันไหน ต้องวันเกิด ยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนและลดกรดในกระเพาะอาหารชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา วันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา กลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมครับยังอยู่กับวิโรจน์นะครับและท่านพลโทพงศกรนะครับเอาละเมื่อสักครู่นี้ท่านเสนงได้วาดภาพไปเห็นนะครับว่าเรื่องของการฟอกเงินอะไรก็แล้วแต่นะต้องใช้จังหวะนี้ในการที่จะหยิบขึ้นมาวางบนโต๊ะและให้คุณได้เห็นเลย แล้วเราต้องเป็นเจ้าภาพในการที่จะจัดการเรื่องของสแกมเมอร์ให้ต่างชาติได้รับรู้เพราะว่าสหรัฐอเมริกาเองหรือว่าประเทศต่างๆ ผมเชื่อว่าน่าจะมีหลักฐาน ใช่ น่าจะมีชื่อมีอะไรพร้อมอยู่แล้วแหละเพียงแต่เขาจะเปิดหรือไม่เปิดหรืออะไรยังไง เราต้องรีบ เราต้องรีบขอในการเป็นเจ้าภาพ ผมก็เลยตัดภาพกลับมาที่คุณวิโรจน์เกี่ยวกับเรื่องของการฟอกเงินเพราะท่านเสนงพูดมาแล้วน่าสนใจท่านสสเรื่องของการฟอกเงินก็ไปออกรายการของพี่สรยุทธ์เนาะ ครับ แล้วก็บอกว่าจริงๆนะเรื่องของเงินสกปรกจากกัมพูชาเนี่ยมันไหลเข้ามาสู่ประเทศไทย มีข้อมูลอะไรยังไงอยากให้ขยายความเพิ่มเติมนิดหนึ่งได้ไหม ก็เอาเฉพาะที่เงินที่เขาหลอกจากประเทศไทยก็แล้วกันนะครับ ก็ประมาณ115,300 ล้าน แต่มีการประเมินว่ากัมพูชาเนี่ยเขาหลอกเงินจากประเทศอื่นๆทั่วโลกเนี่ยนะครับ ฮะ ก็ประมาณ 12.5 พันล้าน US ดอลลาร์ซึ่งก็ประมาณสัก 450,000 กว่าล้าน บางรายงานก็ระบุว่าอาจจะไปถึง 19,000 ล้าน หรือ 19,000 ล้าน US ดอลลาร์เนี่ยก็ประมาณสักเกือบ 700,000 ล้าน 700,000 ล้านบาท คราวนี้เอาเฉพาะเงินที่เขาหลอกคนไทยแล้วกันปี100,000 ล้านเนี่ยวันหนึ่งเฉลี่ยประมาณสัก300 ล้าน มันมีเงินสกปรกเนี่ยเติมทุกวันที่หลอกจากคนไทยทุกวัน แล้วคนไทยที่ถูกหลอกเนี่ย1 ใน 5เนี่ยเป็นผู้สูงอายุที่เขาไม่สามารถที่จะเก็บหอมรอมริบอะไรได้อีกแล้ว เพราะว่าเขาอยู่ในวัยที่เขาทำงานได้อย่างไม่เต็มที่แล้วถูกไหมฮะคราวนี้ไอ้เงินแบบเนี้ยนะครับทุกคนก็จะเริ่มคิดว่าอ๋อแก๊ง call center ที่เรารับโทรศัพท์แล้วเราคุยกับมันแบบสนุกๆเนี่ยมันแค่หลอกเงิน แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่มันคือความฉิบหาย อุ้ย และหายนะทางเศรษฐกิจและการค้าการขาย
ที่กระทบกับผู้ประกอบการไทยทั้งหมด ยังไง เพราะเงินแสนล้านเนี่ยสุดท้ายมันแปลงเป็นคริปโต สุดท้ายมันแปลงเป็นเงินบาทกลับมา แล้วอย่างที่ทางพลโทพงศกรว่าเงินสกปรกมันจะต้องถูกเอามาผ่านกระบวนการให้มีที่มาที่ไปที่เรียกว่าการฟอกเงิน ครับ ไอ้เงินแสนกว่าล้านทำยังไงครับ ก็ไปหานอมินีประเทศเราก็หานอมินีง่าย ก็ให้เอานอมินีไปเทคโอเวอร์ร้านอาหาร บริษัทขนส่ง ฮะ นะครับร้านค้าร้านขายผับบาร์โรงแรมต่างๆ ที่สามารถสร้างเงินสดได้ในทุกๆวันนึกภาพไหมหรือค้าขายแล้วได้รายได้เป็นเงินสด เพราะพวกนี้เขาไม่ได้สนใจกำไรขาดทุน เขาสนใจถึงประสิทธิภาพในการเปลี่ยนเงินสดเขาก็เอาเงินสกปรกมาลงทุนกับธุรกิจต่างๆ เหล่านี้ แล้วนอมินีทำไงฮะก็ตัดราคา ทุ่มตลาดทำโปรโมชั่นแบบบ้าระห่ำคราวนี้คุณทินที่เป็นผู้ประกอบการสุจริตเจอการตัดราคาอยู่ได้ไหมฮะ อยู่ไม่ได้สิครับ อยู่ไม่ได้ก็ ต้น เจ๊ ทุน ง ผมมีอยู่อ่ะ ก็เจ๊งนะจนหลายคนผมว่าธุรกิจอาหารและธุรกิจโรงแรมตอนนี้งงกันหมดนะฮะเพราะทุกคนกดเครื่องคิดเลขได้คุณทินอยู่ในแวดวงธุรกิจก็กดเครื่องคิดเลขได้ ถูกฮะ เฮ้ยคุณตั้งราคาอย่างนี้ได้ไง คุณตั้งราคาขาดทุนได้ไง ดำราคากันสุดฤทธิ์ คราวนี้ปรากฏว่าถ้าสุดท้ายคุณปล่อยเอาไว้อย่างนี้ คนที่ประกอบธุรกิจสุจริตก็ต้อง พัง ยุติก็เจ๊งคนที่จะเข้ามาทำธุรกิจใหม่ๆ คุณเจอระบบแบบนี้ตัดราคากันแบบนี้เขาก็ไม่เข้า พอการลงทุนไม่เกิดการจ้างงานก็ไม่เกิดเขานี่ทำไงฮะมุดธุรกิจคุณทินยุติก็จะมีในทุนสีเทาไปขอเทคโอเวอร์อีกเพื่อมาเป็นธุรกิจฟอกเงิน และคราวนี้พอธุรกิจฟอกเงิน คนที่แทนที่จะไปทำงานกับบริษัทสุจริตทำไงฮะก็ถูกชักชวนให้มาเปิดบัญชีม้าคราวนี้ประเทศก็เต็มไปด้วยนอมินีธุรกิจฟอกเงินบัญชีม้า แล้วมันคือสวงสวรรค์ของแก๊งสแกมเมอร์เลยเพราะว่าประเทศไทยเรานอมินีก็หาง่ายกรมพัฒนาธุรกิจการค้าก็มีข้าราชการเพียงแค่12 คนในการตรวจตราดูแล ซึ่งมันตรวจกันไม่ไหวอยู่แล้ว บัญชีม้าไม่ต้องพูดถึงมี2 ล้านกว่าบัญชีนะครับหาง่ายนะครับยิ่งกว่าดอกเห็ดแล้วอย่างนี้ทำไงฮะแล้วประเทศเราจะมีอนาคตนะครับแล้ว FDI หรือการลงทุนทางตรงจากต่างประเทศมันจะมาที่ประเทศเราฮะจะเกิดการพัฒนาอุตสาหกรรมต่อเนื่อง เกิดการจ้างงานแรงงานทักษะสูงที่มีเงินเดือนสูงๆแหละฮะประเทศเราสุดท้ายจะกลายเป็นประเทศสแกมเมอร์ประเทศฟอกเงินนะครับแล้วถ้าเราไม่แก้สุดท้าย FATF ซึ่งเป็นองค์กรนานาชาติเดี๋ยวขึ้นเราเป็นเกรลิสอีกธุรกรรมการเงินจากประเทศไทยเวลาที่จะเคลื่อนย้ายเงินทุนไปต่างประเทศถูกตรวจสอบเชิงลึกอย่างเข้มข้นที่เรียกว่า enhanced due diligence ไม่ใช่ว่ามันเกิดขึ้นไม่ได้นะมันเกิดขึ้นตอนนี้ไม่ได้แต่ถ้าเกิดเราปล่อยปละละเลยไปเรื่อยๆมีสิทธิ์นะครับแล้วประเทศเราจะยังไงเราไม่ได้มองโลกในแง่ลบเกินไปใช่ไหมฮะ คือมันต้องมองในแง่ลบไงครับมันต้องมองว่าถ้าเราเพิกเฉยครับนี่คือลำดับที่2นะลำดับที่3หนักกว่านั้นเพราะเงินพวกนี้มันแสนล้านเนาะวันหนึ่ง300 กว่าล้านนะวันหนึ่ง300 กว่าล้านทำไงฮะก็เคลื่อนย้ายเงินทุนผ่านกองทุนส่วนบุคคลเข้ามามีโครงสร้างการถือหุ้นที่ปกปิดนะครับผู้รับประโยชน์ที่แท้จริงเอาใช้นิติบุคคลซ้อนนิติบุคคลแล้วก็เอากองทุนต่างๆนี้ไปซื้อหุ้นพลังงานซื้อหุ้นที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างพื้นฐานของประเทศแล้วก็เจียดเงินส่วนหนึ่งไปให้กับนักการเมืองเอาไว้ใช้ซื้อเสียงเพื่อเข้าสู่อำนาจรัฐเจียดเงินส่วนหนึ่งไปซื้อตำแหน่งให้ข้าราชการระดับสูงเพื่อให้ทั้งฝ่ายข้าราชการและฝ่ายการเมืองเนี่ยเอื้อผลประโยชน์เชิงนโยบายให้กับหุ้นสีเทาตัวนั้นละทำไงฮะแทนที่ปกติฟอกเงินเนี่ยเขามีแต่มูลค่าเงินลดลงนะ100 ล้านฟอกเป็น80 ล้านก็โอเคละแต่นี่เอาเงินสีดำสีเทามาปั่นหุ้นอีกนะฮะเพิ่มมูลค่าอีกแล้วประเทศเราจะเหลืออะไรถูกยึดประเทศที่เรียกว่า state capture ด้วยเงินสกปรกนี่เราถูกยึดประเทศผมถึงบอกคุณทินว่าแต่เดิมเนี่ยที่เราทะเลาะกันเรื่องเสียงผีอะไรอย่างเงี้ยโอเคมันจะผิดกฎหมายระหว่างประเทศหรืออะไรก็แล้วแต่ผมไม่เคยพูดเรื่องนี้เลยนะเพราะผมคิดว่านี่คือกระดานเล็กแต่กระดานใหญ่เนี่ยที่กัมพูชาจะล่อเราอยู่เนี่ยคือขนเอาเงินสกปรกเนี่ยวันละ300 กว่าล้านเนี่ยไหลเข้ามายึดประเทศเราตรงเนี้ยผมอยากให้เรามองที่กระดานนี้มากกว่าว่าเราจะแก้กันยังไงคืออันนี้ภาครัฐเขาไม่รู้เหรอดูตัวเลขของอินเด็กซ์ก็ได้ไอ้ GDP ว่าคุณว่า 1% อะไรต่างๆเนี่ยนะพอไปดูไอ้ดัชนีในการผลิตจริงๆเนี่ยบริษัทไทยแท้ๆเนี่ยติดลบมันแปลว่าอะไรครับแปลว่าเงินที่เพิ่มมาเป็นสิ่งอื่นสิ่งอื่นที่ว่าก็คือธุรกิจที่ว่าเอามาแบบว่าเป็นธุรกิจศูนย์เหรียญนะเอาคนเขาทำมาทั้งหมดกระบวนการมาทั้งหมดแล้วบริษัทไทยก็จะตายลงไปเรื่อยๆแล้ว
เวลาที่เรามีบริษัทที่จะจ้างงานเนี่ยเรานึกว่าจ้างงานคนไทยใช่ไหมเขาไม่ได้จ้างเขาส่งกลับหมดแล้วทุกอย่างมันเป็นตัวเลขขึ้นบัญชีหมดเขาก็บอกค่าใช้จ่ายนู่นนั่นเอาขึ้นบนโต๊ะหมดเลยเอาขึ้นบนโต๊ะหมดเลยแล้วที่มันไปไกลกว่านั้นทีก็อย่างที่ว่าบางทีเขาก็ไปจัดการกับไอ้ตัวของระบบราชการก็มีทั้งเข้าไปประมูลงานบ้างอะไรต่างๆหรือว่าที่ไม่มีใครแข่งได้เลยใช่ไหมเพราะระเบียบไอ้พัสดุเนี่ยมันต้องราคาต่ำสุดสเปคได้นะราคาต่ำสุดแต่ไปเปิดดูสเปคจริงของจริงไม่ใช่ อะไรเงี้ยมันเป็นกระบวนการทำบ่อนทำลายประเทศชาติทั้งปวง แล้วเราจะอยู่ได้ยังไงคนไทยก็ไม่มีงานตกงานกันหมดถ้าคุณจะซื้อขายออนไลน์เลยโอเคคุณเป็นพ่อค้าขายของออนไลน์ แต่เงินคุณมีแพลตฟอร์มของชาติไหมที่จะให้มันอยู่ในประเทศไทยอ่ะ ไม่มี คุณส่งไปต่างประเทศหมดอ่ะไอ้แค่นั้นก็ไปพักอยู่ตรงนู้นหมดแล้วเงินในประเทศไทยถึงแห้งไงทั้งที่เงินหมุนเวียนในประเทศไทยมันไม่น้อยนะแต่คนรู้สึกว่าเราไม่มีตังค์เพราะมันไม่หมุนในประเทศเห็นไหมทุกเรื่องมันมาเรื่องเดียวกันหมดเป็นเรื่องเดียวกันหมด นี่มันน่ากลัวนะ น่ากลัวสิอันตรายมาก ผมขยายนิดนึงได้ไหม เชิญฮะ ก็สภาพคล่องถูกดูดออกจากระบบเศรษฐกิจ 115,300 ล้านต่อปีฮะแล้วเราจะเหลือกำลังใช้จ่ายอะไร เราจะเหลือกำลังซื้ออะไร แสนกว่าล้านที่ถูกดูดโดยสแกมเมอร์ ก็เนี่ย ออกไปจากระบบ ดิจิตอล ประเทศไทยทุกปี วอลเล็ตนะจะแจกแสนล้านไงปรากฏยังน้อยกว่าอีก115,300 ล้านอีกอะแล้วมันจะเหลือกำลังการบริโภคอะไร สิ่งที่มันจับต้องได้หรือสิ่งที่เรารู้สึกว่าทั้งสองท่านพูดแล้วก็โอเคละคุณวิโรจน์อาจจะวาดภาพไปเห็นว่ามันเป็นอย่างนี้นะมันเป็นระบบสแกมเมอร์งูงี้นะแต่สิ่งที่ผมว่าประชาชนทั่วไปที่ชมรายการอยู่รวมถึงตัวผมจับต้องได้ แล้วก็เชื่อว่าน่าจะมีจริง ๆ ก็คือประชาชนที่โดนหลอกเงินออกไปจำนวนมหาศาลนะครับบางรายล้านหนึ่งบางราย5 ล้านนี่คือเงินเก็บของเขาทั้งชีวิตผู้สูงอายุถูกต้องไหมครับบางราย300,000บางรายหมดเนื้อหมดตัวมีอยู่ตลอดเรื่องนี้คือเรื่องจริงที่มีคนฆ่าตัวตายจากแก๊งสแกมเมอร์เพราะเขาไม่เหลืออะไรแล้วนี่คือข้อเท็จจริงเพราะฉะนั้นถ้าสิ่งเหล่านี้มันเป็นข้อเท็จจริงเนี่ยแสดงว่ามันมีเงินถูกดูดออกไปแล้วออกไปไหนล่ะครับเรียนเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตำรวจไซเบอร์เคยมานั่งคุยกันตรงนี้นะครับเขาก็บอกว่าจริงๆคุณทิมมันออกมาเป็นหลายหมื่นล้านบาทต่อปีแต่ตอนนี้คือมันมากกว่าหลายหมื่นล้านนะ 30,000 ล้านนี่คือ นับเฉพาะแจ้งความ เบสิกเบ30,000 ล้านคือเบนะฮะแต่เอาเข้าจริงๆนี่คือเป็นแสนล้านแสดงว่ามันมีเงินไหลออกไปจริงๆเงินหายไปแล้ว แล้วเงินหายไปไหน มันวนกลับมา นี่ไง เดี๋ยวกลับ เงินหายไป มา ข้างนอกแล้วก็วนกลับ วนกลับ มา มา มันก็เลยกลับมาสู่สิ่งที่คุณวิโรจน์ ฟอกเงิน เสนหงกำลังพูดไงฮะไหลกลับมาเพื่อที่มาฟอกแล้วไอ้เงินเหล่านี้พอฟอกเสร็จแล้วไปทำอะไรต่ออ่ะ มันก มันก็น่า ลับไปประเทศแม่ของใครของมัน ไม่มีอยู่ในประเทศไทยหรอกเขาไม่จ้างงานต่อก็ถือเป็นเงินขาวก็ไปเลย แล้วอย่างนี้ประเทศไม่พังเหรอครับ ก็พังเลยฮะก็จะเต็มไปด้วยบัญชีม้าไงตอนนี้เขาชักชวนกันเปิดบัญชีม้าเท่าไหร่รู้ไหมฮะบัญชี 1,500 2,000 ก็เปิด 20 บัญชีเลย คราวนี้ก็เดือนหนึ่งก็มีเงินที่แบ่งสรรปันส่วนจากการหลอกคนไทยด้วยกัน มาเป็นเงินเดือนเจ้าของบัญชีม้าเนี่ยเดือนหนึ่ง30,000-40,000ไงแต่ผมเตือนไว้ก่อนนะผมอย่างนี้ครับประเทศไทยเนี่ยที่มันเป็นสวงสวรรค์ของไอ้แก๊งฟอกเงินแก๊งสแกมเมอร์เพราะอะไรรู้ไหม เพราะ แล้วผมคิดว่ารัฐบาลทำได้เลยก็คือการสั่งการกรตเนี่ยนะครับให้เรารู้อยู่แล้วว่ามันมีการแปลงเป็นเงินคริปโตใช่ไหมแล้วเงินคริปโตตอนเนี้ยปัญหามันอยู่งี้ครับว่ามันสามารถที่จะหลบเลี่ยงปิดบังผู้โอนตัวตนของผู้โอนและผู้รับโอนได้ มันทำให้เราไม่สามารถที่จะสืบเส้นเงินของเงินคริปโตได้กรตก็บังคับใช้กฎหมายที่เรียกว่า travel rule ดีครับ travel ที่แปลว่าเดินทางนี่แหละก็ใช้สิครับแล้วก็เข้มงวดกับการเปิดเผยผู้รับประโยชน์ที่แท้จริงหรือที่เรียกว่า ultimate beneficiary owner เพราะว่าหลายครั้งก็เอากองทุนส่วนบุคคล แล้วก็เอานิติบุคคลมาซ้อนนิติบุคคลมาถือกองทุนนั้น แต่คุณต้องเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง ว่า เพราะถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่คุณปิดบังอำพรางตัวตนที่แท้จริงได้ เราไม่รู้ว่านี่คือเงินสกปรกหรือไม่ นี่คือบทบาทของกรตและผมขออนุญาตติติงกรตจริงผมพูดในหลายเวทีแล้ว ไม่ขยับเลย มันเกิดอะไรขึ้นคุณไม่รักประเทศไทยเหรอนะสำนักคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์เนี่ยกรตเนี่ยผมพูดออกเสียง ชื่อเต็มเลย ครับ เนี่ยน้ำมือของไอ้ประเทศมันอยู่ในน้ำมือคุณเหมือนกับเคยเห็นภาพไหมเฮอริเคนมีฟ้าผ่า แต่กรตเราถือเครื่องตัดหญ้าตัดอยู่หลังบ้าน ไม่รู้สึกรู้สา มันเกิดอะไรขึ้นกับสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ ครับ มันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้เรียนเชิญมาพูดคุยในประเด็นนี้นะครับแต่ผม เขาจะติดข้อกฎหมาย โอเคก็ผมไม่มั่นเรื่องกฎหมายใน แต่ว่าเนี่ย กรณี ที่วิโรจน์ว่าเนี่ยของกรรมาธิการความมั่นคงก็เรียกมา แล้วก็
มีคนพูดหลายอันแล้วในวงเนี้ยก็ทำแบบนี้ เรื่องนี้ เขายังรับไป แต่ว่ายังติดขัดอยู่ก็จะพยายามจะแก้กฎหมายกันอยู่ อ่ะเดี๋ยวรอดูในประเด็นนี้นะแต่ผมขออนุญาตไปอีกประเด็นหนึ่งนะครับเพราะเรายังมี ครับ หลากหลายประเด็นที่จะคุยกันนะฮะหนึ่งในนั้นคือสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาและยังเป็นปัญหาอยู่นะครับพวกแก๊งสแกมเมอร์นี่คือไทยกัมพูชาก็ส่วนหนึ่งแต่ไทยเมียนมาก็อีกส่วนหนึ่งนะฮะมีคนทะลักเข้ามานี่เป็นพันคนแล้วใช่ไหมฮะเข้ามา ตรงเนี้ยมันจะกระทบกับไทยอย่างไรในมุมของอดีตทหารจะมองในเรื่องนี้ยังไงนะครับเพราะว่าเขาไปทลายใช่ไหมพอทลายเสร็จปุ๊บก็หนีไงพอหนีไปไหนเราว่ายน้ำก็ข้ามมาฝั่งนี้ไงมันจะกลายเป็นปัญหาของประเทศเราข้อที่หนึ่งเนาะอันที่สองนะครับแน่นอนพูดถึงชายแดนก็คงต้องพูดถึงมูลนิธินะที่วันนี้ก็เป็นประเด็นใหญ่โตจากอินฟลูท่านหนึ่งนะครับแล้วคุณวิโรจน์เคยพูดนะฮะว่าการตรวจสอบเงินบริจาคของมูลนิธิเนี่ยมันไม่เข้มข้นพอหรือเปล่ามันเป็นช่องทางมีช่องโหว่หรือเปล่าอยากให้ฟังครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับมิชลิน เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง4จอจะพกพาหรือตั้งโต๊ะสายเทคต้องไม่พลาดสาย AI เปิด ChatGPT Gemini Claude Perplexity สั่งงาน AI 4 ตัวเห็นผลทั้ง4แอปได้พร้อมกันด้วย BrainTech Tri Screen สายลงทุนจะดูหุ้นกี่ตัวคริปโตกี่กราฟพอร์ตฟิโบนัชชีในเทรดดิ้งวิวดูราคาวอลลุ่มเรียลไทม์เห็นได้ทันท่วงที4จอในสายตาเดียวที่ BrainTech Tri Screenสายเกมเปิดสตรีมแชทกับเพื่อนหรือจะขยายให้เห็นมุมมองด้านข้างดูคลิปวิธีการผ่านด่านได้อย่างไม่มีสะดุดด้วย BrainTech Tri Screen สายไลฟ์จะดูคอมเมนต์ยอดสั่งซื้อทั้ง Facebook Live TikTok Live Shopee Live หลายไลฟ์เห็นในจอเดียวที่ BrainTech Tri Screen รองรับ Multitasking ลงไดเวอร์และเพิ่มได้สูงสุดถึง 5 จอ ด้วยความละเอียด Full HD 1920คูณ1200อัตราส่วน 16:10 สีสันคมชัด บอยจากสตูริกิร่วมเชียร์นักสู้ที่คุณชื่นชอบได้ในวันลุมพินี 130 สุขที่ 20 สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้ สนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric กลับมากันต่อครับคุณผู้ชมครับตกไปเถียงครับอยู่กับท่านเสนงนะฮะท่านพลโทพงศกรนะครับแล้วก็ท่านวิโรจน์นะฮะคุณผู้ชมครับพูดคุยกันต่อนะครับเอาอย่างนี้ผมเอาประเด็นเรื่องของชายแดนไทยกัมพูชาก่อนนะท่านเสนงครับชายแดนไทยกัมพูชามันเป็นที่ยุติแล้วใช่หรือไม่โอเคท่านบอกว่าต้องเฝ้าดูก่อนนะคือเราจะไปเชื่อใจกัมพูชา 100% ก็มันก็กระไรอยู่ก็ต้องรอดูแต่ถามว่าเป็นสัญญาณที่ดีหรือเปล่าว่าจะจบลงก็เป็นสัญญาณที่ดีคือตอนนี้มันเป็นลักษณะที่ว่าทางสหรัฐเขาแทรกแซงพอแทรกแซงปั๊บเนี่ยท่านกัมพูชาไปไหนไม่ได้มันก็เลยมีต้องตามไทยแล้วโอเคซึ่งก็ดีแต่อีกประเด็นหนึ่งคือไทยเมียนมาเขาไปลุยฝั่งนู้นเคพาร์คเอาตรงๆนะฮะแล้วก็มีภาพด้วยนะตอนนี้คนทะลักเข้ามาประเทศไทยอันนี้จะเป็นปัญหาหรือเปล่าฮะคือไอ้ตัวคนทะลักเนี่ยเพียงแต่ว่าทางรัฐบาลถ้าสมมุติว่าอยากจะปราบสแกมเมอร์จริงๆนะคุณต้องได้เล่นทุกด้านใช่ป่ะแล้วคนที่มาเนี่ยไปหาเครือข่ายให้ได้เลยได้ตัวแล้วนี่หาขบวนการสืบค้นหาเครือข่ายทั้งสองฝั่งบางทีเราพลาดไปอย่างกรณีของเชเวโกโกรอบที่แล้วที่จีนเข้ามาทลายเนี่ยก็ปรากฏว่าเราไม่ได้ข้อมูลเลยทำไมถึงไม่ได้ข้อมูลนะครับเราขอให้จีนส่งจีนเขาจบเขาทำงานเสร็จแล้วเขาเลิกไงแล้วคุณจะทำอะไรได้มากอะทำอะไรไม่ได้จริงคุณต้องเข้าไปอยู่ในนั้นเลยซึ่งตอนนั้นไทยไม่กล้าเลยสักอย่างคือคุณต้องไม่อยู่กับเขาแต่เราก็บอกว่าไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องระหว่างชาติเราก็ไม่ค่อยอยากยุ่งใช่ไหมกัมพูชาเหมือนกันตอนนี้โอเคยอมแล้วก็เข้าไปโอเคแต่เฉพาะตรงที่มาตรงทะลักเนี่ยเอาตัวมาให้หมดขอแค่นั้นแล้วคุณขยายผลเลยจากที่ทะลักเข้ามาใช่เป็นพันคนนะกี่คนก็เอามาให้หมดแล้วค่อยขยายผลต่อไปขยายผลให้หมดเอาถึงต้นต่อ
ใช่มันต้องเจอบ้าง เพราะว่าจริงๆ คนที่ไปแบบไม่รู้ราวเพราะมันถูกล็อกเป็นห้องๆนึกออกไหมเวลาทำงานจริงมันจะไม่เห็นกันหรอก แต่มันจะมีอะไรที่บางอย่างที่เชื่อมกันได้ คุณหาตรงนั้นเชื่อมเข้าไป แล้วทั้งหมดนี่ไม่ได้เกิดจากไทยหรือว่าใครหรือพม่าอะไรต่างๆโจมตีนะมันมาจากทางทรัมป์จากจีนสองสายเนี่ยเขาเริ่มบีบเข้ามา มันเป็นกระแสของโลกแล้วว่ามันจะจัดการเรื่องนี้เขาก็เลยต้องมีการแสดงให้ดูสักนิดนึงไอ้นี่ก็แบบจัดการจะได้ไม่ต้องมายุ่งกับผมจับเองคุณไงนะผมจับเองคุณไม่ต้องมาช่วยจับอันนี้ก็เป็นการก็เลยเป็นปรากฏการณ์ของ KK Park ที่ไหลมาอย่างนี้ ทำให้ดู โชว์ ก็ไม่ว่าอะไร ซึ่งข้อมูลเนี่ยไม่ได้เยอะเท่าไหร่หรอกเพราะว่าก็อาจจะเลือกแล้วว่าคนนี้ไม่ใช่คนสำคัญแล้วปล่อยมา ให้เกิดภาพ แต่ไม่ยังไงก็ตามต้องเอามา คุณวิโรจน์ครับกลับมาที่คุณวิโรจน์การตรวจสอบยอดเงินบริจาคในมูลนิธิไม่ได้มีความเข้มข้น แล้วก็หลายคนไม่ประสงค์จะออกนาม ตรงนี้มันเป็นช่องโหว่ช่องว่างเหรอฮะที่คุณวิโรจน์ตั้งข้อสังเกตว่าแบบเนี้ยมันมีวาระซ่อนเลยหรือเปล่าเอาอย่างนี้นะครับเพื่อความเป็นธรรมนะครับมันมีองค์กรในลักษณะเนี้ยนะครับที่เปิดให้มีการรับบริจาคเนี่ยก็มีทั้งมูลนิธินะครับองค์กรที่ไม่แสวงหากำไรนะครับองค์กรศาสนาแล้วก็วัดบางแห่งด้วยนะครับคือองค์กรต่างๆเหล่านี้นะครับบางแห่งเนี่ยนะครับผมย้ำว่าบางแห่งนะก็จะถูกใช้เป็นกลไกในการฟอกเงินทั้งที่รู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ดีถามว่าแต่ถ้าเป็นเฉพาะเจาะจงไปที่มูลนิธิละกันมูลนิธิบางแห่งก็จะถูกตั้งขึ้นมานะครับเพื่อเป็นที่มาในการฟอกเงินเพราะแหล่งที่มาของเงินเนี่ยนะครับมันปิดบังอำพรางได้อยู่ดีผมได้เงินมา200 ล้านผมก็บอกผมไม่รู้หรอกว่ามาจากใครก็มาจากผู้ที่ไม่ประสงค์จะออกนามนะครับมันก็สมเหตุสมผลถูกไหมแล้วมาตรฐานในการทำบัญชีตรวจสอบบัญชีเนี่ยก็ไม่ได้มีมาตรฐานที่เข้มงวดเหมือนกับบริษัทอื่นๆนะครับหรือองค์กรธุรกิจอื่นๆเนาะการทำบัญชีการตรวจสอบบัญชีการเปิดเผยบัญชีเนี่ยมันก็ไม่ได้มาตรฐานเหมือนกับองค์กรประเภทอื่นคราวนี้การเปิดรับบริจาคสมมติว่าตั้งขึ้นมาเนี่ยเพื่อฟอกเงินจริงๆนะมูลนิธิก็เปิดให้บริจาคมันก็จะมีเงินบริจาคมาจริงๆแหละแต่เปิดให้บริจาคเพื่อจะได้เป็นข้ออ้างในการอธิบายถึงที่มาของเงินเวลาถูกตั้งคำถามว่า200 ล้านมาจากไหนก็คุณไม่เห็นเลขที่บัญชีที่ผมแปะไว้เหรอแล้วมันมาจากตรงนี้แหละแล้วมาจากใครก็มาจากผู้ที่ไม่ประสงค์จะออกนามดังนั้นเนี่ยแต่ในความเป็นจริงมันมีคนบริจาคจริงส่วนหนึ่งและผสมปนเปกับเงินสีดำสีเทาที่เข้ามาผสมลงด้วยจากนั้นเขาฟอกยังไงฮะเขาก็เอาบริษัทเครือข่ายของเขาเนี่ยมารับงานนะครับมาจ้างมาจัดซื้อจัดจ้างไปที่บริษัทเครือข่ายเขาจากซึ่งราคาแพงผิดปกติซึ่งราคาแพงผิดปกติหรือบางครั้งจ้างเท็จเลยซื้อเท็จเลยนะครับดังนั้นเนี่ยจากเงินสกปรกถูกไหมฮะก็จะเปลี่ยนเป็นรายได้ของบริษัทเครือข่ายที่มารับงานมูลนิธินั่นแหละเห็นไหมก็มีที่มาที่ไปแล้วเห็นไหมเรียบร้อยเลยงั้นมูลนิธิเนี่ยก็เลยบางแห่งก็เลยถูกใช้เป็นกลไกในการฟอกเงินเพราะคนตั้งคำถามว่าโอเคที่มาของเงินเนี่ยตรวจสอบไม่ได้ก็จริงเพราะมีผู้ไม่ประสงค์จะออกนามแต่ที่คุณไปจัดจ้างบริษัทนั้นบริษัทนี้ช่วยเปิดหน่อยได้ไหมว่าบริษัทอะไรผู้ถือหุ้นของบริษัทนั้นคืออะไรนะครับกังวลแล้วสิทำไงฮะมุกประจำคุณทินมีสิทธิ์อะไรมาตั้งคำถามนี้คุณทินเคยทำประโยชน์นะฮะได้เท่ากับที่ผมเคยทำไหมได้สักเศษเสี้ยวที่ผมเคยทำความดีไหมทำไมผมต้องมานั่งถูกตรวจสอบอย่างนี้ด้วยผมหมดกำลังใจเนี่ยแล้วก็จะชวนพารถทัวร์มาลงคุณทินอีกนี่เคยทำอะไรน่ะยังไม่ได้เศษเสี้ยวของวิโรจน์เลยจะมาตรวจสอบวิโรจน์ทำไมวิโรจน์ให้กำลังใจวิโรจน์สู้ต่อไปนะก็สุดท้ายคือคุณเอาความดีมาสร้างเป็นเกราะกำบังป้องกันการตรวจสอบนี่ผมพูดถึงกรณีทั่วไปถ้ามันเกิดการใช้มูลนิธิในการฟอกเงินนะงั้นคุณผู้ชมฮะไปที่ออนไลน์ตอนนี้ต่อเลยนะครับYouTube นะฮะ Terror Digital ใน YouTube นะ Facebook ถกไม่เถียง Facebook CH7 HD News ไปตอนนี้เดี๋ยวไปต่อกันในออนไลน์เดี๋ยวอยากจะถามคุณวิโรจน์เพิ่มเติมเพราะมันมีกรณีนี้แหละนะที่คุณวิโรจน์พูดนะครับมันเป็นไปได้ไหมว่ามูลนิธิต่างๆนะครับอาจจะถูกใช้เป็นแหล่งฟอกเงินแล้วท่านพลโทพงศกรคิดเห็นอย่างไรเจอกันในออนไลน์ครับขอบคุณทั้งสองท่านที่ทีวีก่อนนะครับเจอออนไลน์ครับถกไม่เถียงครับสวัสดีครับ
กลับกันมานะครับถูกมาถึงช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับก็ขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับยังอยู่กับท่านพลโทพงศกรรอดชมพูนะครับอดีตรองเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับแล้วก็ท่านสสบัญชีรายชื่อรองหัวหน้าพรรคประชาชนนะครับคุณวิโรจน์ลักษณะอดิศรคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะฮะอยากจะช่วยโหวตกันเข้ามาหน่อยเราถามคำถามนะถามว่าคุณเคยเป็นเหยื่อสแกมเมอร์หรือไม่เคยกับไม่เคย แล้วก็มีคุณผู้ชมท่านหนึ่งบอกว่าคุณทินเพิ่มอีกข้อหนึ่งได้ไหมคอควายเกือบเคย แสดงว่าเขามีสติและดึงตัวเองทันเกือบเคยทำไมถึงเกือบเคย อันนี้น่าสนใจนะนั่นหมายความว่าเขาอาจจะติดตามข่าวสารแล้วไงถูกไหมแล้วก็เกือบเคยเฮ้ยอันนี้ดีนะแสดงว่าสื่อที่ออกมาพยายามที่จะประโคมข่าวเรื่องของ scammer call center เนี่ยก็ได้ผลถูกต้องไหม พวกนี้มันโหดนะคุณทินเคยได้ยินคำว่า pick butchering ไหมคือการเชื่อด พิทบูชริงคือมันไม่ใช่แค่มันหลอกเงินนะ มันสร้างความสัมพันธ์จนเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจ บางครั้งเป็นโรแมนต์สแกมด้วยนะ คือหลอกให้รักหลอกให้ไว้ใจ แล้วสุดท้ายหลอกเงินจนหมด มันไม่ใช่แค่สูญเงินนะ แต่คนหนึ่งอ่ะมันสูญเสียเซลล์เอสตีมเสียแบบสุขภาพจิตไปเลยนะ พัง แล้วมีคุณยายคนหนึ่งอะตำรวจปีนขึ้นไปเพื่อจะไปบอกว่าถูกหลอกอยู่นะก็ไม่เชื่อไงเพราะว่าคนที่คุยเนี่ยคุยมาเป็นปีนี่เขาทำเป็นระบบหมดทุกอย่างเลยนะทำเป็นปีๆนั้นน่ากลัวมากกระบวนการนี้ยังเคยมีคลิปหนึ่งที่เราเปิดในรายการข่าวเย็นประเด็นร้อนก่อนหน้านี้ที่ผมทำหรือในถูกไม่ถึงผมจำไม่ได้มีคุณป้าท่านหนึ่งใช่ไหมครับที่สามีบอกอ่ะเธออย่าไปเชื่อขนาดสามีตัวเองพูดอยู่กันมาหลายสิบปียังไม่เชื่อสามีอ่ะเขาจะช่วยฉันแล้วเขาถ่ายคลิปมาเพื่อที่จะเป็นการเตือนภัยว่าสแกมเมอร์มันน่ากลัวจริงๆนะฮะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นหลายท่านที่เคยโดนมาแล้วเข้าใจนะครับเพราะจริงๆมีคนใกล้ตัวผมก็โดนไปแล้วพูดเป็นรายการเมื่อวานนี้แล้วเคยพูดออกรายการแล้วเนี่ยโดนไป 85,000 คนใกล้ตัวเลยนะครับทั้งที่เขาก็ดูรายการแล้วก็เคยคุยกันตลอดนะแต่สุดท้ายผมถามว่าทำไมถึงเชื่อเขาเนียนมากเนียนแล้วก็บางทีด้วยความเดือดร้อนของตัวเขาเองไม่ทันคิดนึกออกไหมครับไม่ทันคิดคือหมดหนทางอ่ะแทนที่จะมาปรึกษาเรานะเขาก็ไม่กล้าเขาก็เกรงใจใช่ไหมก็เลยไปหลงเชื่อพวกแบบอะไรนะกู้เงินน่ะกู้เงินด่วนโดนหลายครั้งเลยนะตึงโดนไป 85,000 นี่ยังดีเขาสุดท้ายไม่มีเงินแล้วไง มันงงไหมคือคุณต้องการกู้เงินไปใช้แต่คุณต้องเอาเงินไปให้เขาก่อนไอ้ที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือมีเงินในบัญชีแล้วเขาจะบอกให้ทำอะไรแล้วก็บอกคุณสแกนปั๊บเนี่ยมันไปทั้งบัญชีเลยนะไม่ใช่เฉพาะที่เรายอดโอนเงินให้ไงอันนี้อันตรายกว่าอีกเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับมันเป็นโจทย์ใหญ่และเป็นเรื่องใหญ่นะครับที่เราจะต้องเป็นวาระแห่งชาตินี้ท่านนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินบอกไปนะครับเพราะฉะนั้นที่เราพูดคุยตรงนี้เราพยายามฉายภาพให้เห็นว่าอ้าวแล้วทำไมมันปราบไม่ได้หนึ่งไม่ตั้งใจที่จะปราบหรือเปล่าพอถ้าสมมติเกิดไม่ตั้งใจที่จะปราบนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่าถึงไม่ปราบคือเวลานี้ถ้าช้านะคุณจะกลายเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดหรือเปล่ามันเป็นมีความเป็นไปได้สูงเลยนะครับก็ไหมครับแล้วก็มันจะแล้วผมที่กลัวที่สุดอย่างที่คุณวิโรจน์พูดไปเมื่อ2 วันก่อนนะสุดท้ายคนอื่นก็เปิดชื่อมาเนี่ยมันจะโอ้โหมันเสร็จเลยมันเสียหายทั้งหมดเลยคิดว่าจะมีการเปิดชื่อไหมคุณวิโรจน์คาดเดายากผมว่าทางสหรัฐอเมริกาแล้วก็คงจะดูท่าทีของประเทศไทยอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยในเวทีสุดยอดอาเซียนเนี่ยนะครับเนี่ย26-28เนี่ยว่าเราจริงจังขนาดไหนเพราะว่ามันเสียหายกับพลเรือนชาวอเมริกันจริงๆแล้วมันไปพัวพันกับการก่อการร้ายด้วยแล้วก็ภัยคุกคามต่างๆซึ่งเวลาสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับเขามองภัยคุกคามเนี่ยเขาไม่ได้มองแค่การสู้รบตามแนวชายแดนอย่างเดียวแต่เขามองถึงภัยคุกคามที่เขาต้องประสบทั้งเรื่องของการค้ามนุษย์ใช่ไหมครับยาเสพติดเนี่ยมันหลายอย่างพัวพันนะครับมันทั้งกระบวนการมันเรื่องเดียวกันหมดนะทั้งอัยการข้ามชาติกับก่อการร้ายนี่มันเชื่อมกันในบางจุดมันไปด้วยกันเอาเงินทั้งหมดในโฟลว์เงินใต้ดินทั้งหมดเนี่ยพยายามการออกจากประเทศไทยแล้วจะทำให้ได้เนี่ยผมก็เชื่อว่าตำรวจไทยทำได้โอเคท่านบอกตำรวจไทยทำได้ในการปราบปรามใช่แต่นี้เครือข่ายเนี่ยมันมีปัญหาว่าบางเรื่องเนี่ยอย่างที่พูดเมื่อสักครู่หลักฐานไปไม่ถึงแต่สหรัฐมีเพราะวิธีการสืบสวนสอบสวนเนี่ยของต่างประเทศเนี่ยไม่เหมือนเราจะติดในแง่กฎหมายตัวเองแต่บางต่างประเทศเขาจะมีข้อมูลให้เอาข้อมูลมาให้เราแล้วทำเป็นทีมเนี่ยเราสามารถจะอ้างและดำเนินการได้มันจะเร็วขึ้นอีกโดยใช้กฎหมายของเราแขกรับเชิญหลายท่านที่มานั่งในรายการนะครับก็ชี้ไปที่ท่านเดียวที่บอกมีอำนาจจริงๆแล้วต้องกล้าตัดสินใจต้องกล้าทำก็คือนายกรัฐมนตรีใช่แล้วต้องทำจริงๆต้องทำก่อนวันที่26นี้ด้วยว่าต้องคิดแล้วไปเจอทำไปล็อบบี้เนี่ยผมจะจัดการนะเอาประเทศไทยเนี่ยสู้สแกมเมอร์อะไรต่างๆว่าไป
จัดการเรื่องอาชญากรรมข้ามชาติมาช่วยสหรัฐนู่นนี่เนี่ยเขาโอเค คุณจบเลย คุณเป็นพระเอก ก่อนที่จะกลับไปที่คุณวิโรจน์นะครับ ผมเอาสิ่งที่คุณวิโรจน์พูดแล้วก็ถามท่านเสนงหน่อยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของวิธีการฟอกเงินผ่านมูลนิธิ ไม่ใช่บอกว่ามูลนิธิทุกมูลนิธิทำนะครับ แต่ว่ามันมีวิธีการแล้วก็ไม่ได้เอ่ยถึงว่ามูลนิธิใดนะฮะแต่มันมีวิธีการที่คุณวิโรจน์บอกว่าการบริจาคเข้ามาถูกต้องไหมครับบางทีก็บริจาคเข้ามาแล้วก็มันก็มีคนที่บริจาคจริง แล้วก็คนที่ตั้งใจที่จะโอนเงินเข้ามา เพื่อที่จะใช้โอกาสนี้ในการที่จะฟอกถูกต้องไหมครับแล้วเอาเงินตรงนี้แหละไปจัดซื้อจัดจ้างหรือไปซื้อของกับร้านพักพวก หรือบริษัทพักพวก หรือที่คุยกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยเพื่อที่จะให้เหมือนกับว่ามันเป็นการซื้อของจริงๆท่านพงษ์ธง พงศกร ทีนี้มันเป็นอย่างนี้ครับ มันก็เป็นความพยายามเหมือนกันที่เราจะต่อสู้อย่างทางการประเทศไทยเนี่ยเขาก็จะออกมาตรการต่างๆเยอะแยะไปหมดนะที่จะมาสู้โดยเพราะยิ่งการทำดิวดิลิเจนก็คือรู้จักลูกค้า KYC เนี่ยนะแล้วก็มีการทำ extended ก็คือสืบเข้าไปอีกอันนี้มันเพิ่งจะเริ่มเมื่อไม่กี่เดือนมานี้เองมันเลยมันยังมีอะไรค้างคาอยู่มากมาย อันนี้ให้ความเป็นธรรมเขาหน่อยหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าจะจัดการได้หมดเนี่ยก็ยังกลับมาที่เดิมที่คุณทีมพูดเมื่อสักครู่ก็คือว่าท่านนายกต้องออกตัว แล้วตำรวจเนี่ยมีข้อมูลพอจะตามสืบได้อยู่แล้วแต่หลายเรื่องเนี่ยเขารู้อยู่แล้วเพียงแต่ว่ามีไฟเขียวหรือเปล่า ผมยังไม่เชื่อว่าตำรวจไทยยังติดอันนู่นตรงนี้หรอกเพราะว่าเวลาคุณดำเนินการไปปั๊บเนี่ยพอตำรวจตั้งคดีปัง แล้วมันเข้ากรณีของเรื่องการฟอกเงินปังปปงเดินได้ แล้วเรื่องนี้จะจบด้วยการยึดทรัพย์เท่านั้น งานอื่นไม่เกี่ยว ติดคุกก็ยังไม่เท่าไหร่ ยึดทรัพย์เท่านั้น มันจะทำลายทั้งขบวนการได้ โดยการขยายผลเครือข่าย ปปงสามารถทำตรงนั้นได้ แต่เขาต้องคอยไงเพราะว่าเขาต้องรอไอ้ปวิอาญาต้องเกิดเหตุก่อน คืออย่างนี้ครับคือกฎหมายประเทศไทยเราตอนเนี้ยที่เรากำลังแก้ไขตัวพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินเนี่ยที่เกาหลีเขาทำได้คือ ถ้าเขาเจอเป้าหมายปุ๊บเขาระงับธุรกรรมได้ทันที แต่ว่าประเทศไทยเรากฎหมายเรายังล้าหลังอยู่ ซึ่งกำลังแก้อยู่เนี่ยก็คือหนึ่งต้องมีความผิดมูลฐานก่อน และก็ต้องมีทรัพย์ที่มาจากการกระทำความผิดก่อน ต้องพิ ป สูจน์ ปง ด้วยต้องพิสู ถึ จ ง น์ จะ ด้วย เข้าไปทำงานได้นะครับเนี่ยมันมีความล่าช้าอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการบังคับกฎหมายให้เปิดเผยผู้รับประโยชน์ที่แท้จริงเนี่ยหรือ UBO เนี่ยตัวตนที่แท้จริงของคนที่จะมาลงทุนเนี่ยจริง ๆกลตทำได้นะครับหรือการบังคับใช้ Travel Rule เนี่ยหรือกฎหมายที่ให้เปิดเผยผู้โอนผู้รับโอนเนี่ยของเงินคริปโตเนี่ยกลตอยู่ในวิสัยทำได้นะครับทำได้เชื่อผม ถ้าทำได้นี่มันจะเห็นเลย คือมันก็จะสืบเส้นเงินได้ แล้วมันก็สามารถทำงานเชื่อมต่อกับประเทศอื่น ๆได้ และเนี่ยนะครับผมว่าประเทศไทยเราต้องแสดงความมุ่งมั่นจริง ๆ นะในการที่จะไปลงสัตยาบันอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการปราบปรามอาชญากรรมไซเบอร์ 2024 เนี่ยผมว่าตั้งเป้าดีๆ ภายใน 1 ปีมอบหมายให้กระทรวงดีทำเนี่ยลงอนุสัญญาลงสัตยาบันได้ คราวนี้จะเชื่อมกับโลกได้เลย คราวนี้พอเชื่อมกับโลกได้ปุ๊บเกิดอะไรขึ้นฮะมันก็จะเป็นเหล็กดัดป้องกันไม่ให้พวกโจรไซเบอร์สแกมเมอร์เหล่านี้เข้ามาในประเทศเราเพราะเราสามารถที่จะเชื่อมเส้นทางการเงิน ส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนได้ถูกไหมไอเราก็จะปลอดภัยระดับหนึ่งเราติดเหล็กดัดเพื่ออะไรฮะเราไม่ได้ต้องการให้โจรเข้ามาแล้วเราขังมันไม่ให้มันออกไปถูกไหมแต่เราต้องการไม่ให้โจรมันเข้ามา คือทำให้มันยาก พอมันยากเขาก็ไม่อยากเข้าไปทำที่ง่ายๆจริงๆไอ้ในอาเซียนเนี่ยมีประเทศเป้าหมายอื่นแล้วเนี่ยตอนนี้มีแล้วเพราะว่าเราต้องเข้าใจว่าเรื่องการเงินเนี่ยมันมี2 ฝ่ายหนึ่งคือธนาคารประเทศไทยฝ่ายหนึ่งนะที่เข้าธนาคารทั่วไปนะแล้วกลตในอีกฝ่ายหนึ่งมันเป็น2 ช่อง ซึ่งไม่เหมือนกันที่คุณวิโรจน์พูดถึงกลตเนี่ยคุณไปเอาของทางประเทศไทยได้ไหมเพราะมันมีขบวนการนั้นอยู่แล้วก็ตามสื่อได้ไหมหรือร่วมมือโดยการชาแนลกับธนาคารประเทศไทยซึ่งมันจะไม่ไปด้วยกันเพราะมันคนละช่องนี่ปัญหาอยู่ตรงนั้น คนละช่องทางอยู่แล้ว เรา ตอน วิธี นี้ การคนละวิธีการมันก็เลยตามกันไม่ได้เขาก็เลยมาเข้าตรงช่องนี้ไงปัญหาอยู่ตรงนั้น ช่องธนาคารแห่งประเทศไทยเข้ายากอะมันก็ต้องมาช่อง ยากแล้ว มาช่องกลต ใช่แล้วกลตในวงเงินก็16 ล้านบาทมันเยอะเข้าตรงไหนก็มองไม่เห็นมันซึมหายไงธนาคารประเทศไทยเนี่ยคดีนี้คุณทำอะไรได้ไม่เกิน 50,000 มั้งใช่ไหมบนเขาตามได้หมดแล้วตอนเนี้ย รู้ทันที ใช่ อ๋อแต่ไอ้ตรงฝั่งกลต อันนี้เขาก้อนใหญ่ถ้ามัน 50,000 ใครจะมาลงทุนล่ะมันก็เป็นอีกแง่คิดหนึ่งไงแต่นี้เขาต้องพยายามที่จะทำให้ไอ้ที่ดิวดิลิเจนให้มันดีต้องรู้จัก KYC รู้จักลูกค้าให้ลึกขึ้น แล้วตอนนี้ทุกคนเงียบธนาคารแห่งประเทศไทยก็มีตัวพรกไซเบอร์ใหม่เนี่ยมันมีมาตราหนึ่งที่กำหนดความรับผิดชอบร่วมของธนาคารพาณิชย์คืออย่างนี้ตอนนี้ประเทศเราแปลกนะครับเวลาที่ประชาชนถูกหลอกเงินเนี่ยเหมือนต้องรับผิดชอบตามลำพังทั้งที่ธนาคารพาณิชย์เนี่ย
มีส่วนที่จะต้องรับผิดชอบด้วยในการสร้างไฟวอลหรือว่าอะไรก็ตามนี่ในกลไกในการปกป้องบัญชีเงินฝากแล้วกฎหมายใหม่ก็บอกแล้วนะครับว่าถ้าโดนหลอกเงินเนี่ยนะครับโดยที่ธนาคารพาณิชย์เขาไม่ได้ทำตามเงื่อนไขตามสมควรเนี่ยเขาต้องร่วมรับผิดชอบด้วย แต่คราวนี้เขารอกฎหมายลูกธนาคารแห่งประเทศไทยทำเสร็จหรือยังเนี่ยไม่มีใครคุ้มครองเจ้าของบัญชีเงินฝากเลยธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเปลี่ยนผู้ว่าใหม่นะครับผมติติงมาตั้งแต่สมัยคุณเศรษฐพุทธแล้วนะครับแล้วผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคนใหม่จะต้องกระวีกระวาดทำในเรื่องนี้กลตไม่ต้องพูดถึงนี้ผมติติงไปตามสมควรแล้วนะครับมีทุกคนช่วยกันปกป้องประชาชนเถอะไอ้เรื่องลากคอไอ้คนไทยที่มันไปร่วมกับขบวนการเขมรเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ณวันเนี้ยช่วยกันคุ้มครองคนไทยเถอะเนี่ยไม่มีใครคุ้มครองเลยผมกลับมาที่เรื่องของการฟอกเงินผ่าน อันนี้อาจจะให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือเอามูลนิธิถูกต้องไหมฮะเปิดมาไม่รู้ วัดด้วยวัดบางแห่ง วัดด้วย วัดผมขนเงินสีเทามา20 ล้าน30 ล้านผมบอกหลวงพ่อครับเดี๋ยวผมสร้างศาลาการประเรียนให้ไหมผมบริจาคเข้าวัดแต่ว่าเดี๋ยวจ้างผู้รับเหมาของผมได้ไหมนั่นคือวิธีแบบหนึ่งในการ นี่ง่ายๆเลยซื่อๆเลย ผมก็ผันจากเงินสกปรก20 ล้านกลายเป็นรายได้ของบริษัทผู้รับเหมาในเครือข่ายผมแล้วเรียบร้อยบอกสร้างศาลาการประเรียนไงบางทีหลวงพ่อท่านก็ไม่รู้ด้วยนะก็กลายเป็นแหล่งฟอกเงินไปซะเรียบร้อยผมถึงบอกว่าวัดองค์กรการกุศลมูลนิธิต้องทำบัญชีให้ถูกต้องหรือบางทีก็ให้เขียนโครงการไอ้ที่ว่าวันสารการประเรียนนะ50 ล้านแต่เขาสร้างจริง20 ล้านก็ได้อีก30โดยซ้ำไปเขาขอกระดาษแค่นั้น เพื่อจะไปโชว์ว่าเราบริจาคใช้50 ล้านในการเขาขอโชว์ตรงนี้เพื่อเขาจะได้เอาเงินขึ้นบนโต๊ะก็เท่ากับว่า30 ล้านที่เกินออกมานี่คือเขาฟอกเรียบร้อยแล้วได้หมดเลยทุกวิธีการดังนั้นมันอันตรายมากถ้าอย่างนั้นผมถามนี้ได้ไหมฮะเหล่ามูลนิธิควรจะต้องมีมาตรการยังไงเพื่อที่จะป้องกันการถูกครหาว่าเป็นแหล่งของการฟอกเงินผมว่าจริงๆจะโทษมูลนิธิก็ไม่ถูกเนาะจริงๆต้องโทษที่กระทรวงมหาดไทยด้วยแหละในการกำกับดูแลมูลนิธิก็ยกระดับนะครับปรับกฎหมายปรับระเบียบนะครับให้ทุกมูลนิธิเนี่ยนะครับทำบัญชีให้ถูกต้องมีการตรวจสอบบัญชีตามมาตรฐานและที่สำคัญที่สุดผู้บริจาคหลักหรือผู้บริจาคเงินก้อนใหญ่ต้องถูกทำเขาเรียกว่า donor due diligence ก็คือต้องมีการตรวจสอบเชิงลึกว่าเฮ้ยไอ้มูลนิธิเนี้ยมีนายกเนี่ยบริจาคอยู่ทุกเดือนเลยเนี่ยนายกคือใครแหล่งที่มาของเงินที่เอามาบริจาคคืออะไรเป็นความใจบุญไหมมันต้องมีกฎหมายพี่จะไปทำงั้นใช่ไหม ถูกต้องตอนนี้ไม่มีตอนนี้ยังไม่มีต้องแต่โปรเซสได้อยู่ในระบบธนาคารมีอยู่ไอ้ due diligence KYC due diligence หรือ extended due diligence มีอยู่เพียงแต่ว่ากระทรวงมหาดไทยมันคนละส่วนไงคุณมาบังคับตามมูลนิธิเลยทำได้ยกมาเลยยกทั้งก้อนมาเลยเนี่ยอย่าลืมนะครับเนี่ยบางคนผู้ชมผู้ฟังก็ด่าผมนะผมสนับสนุนการทำความดีครับผมยืนยันแต่ความดีมันต้องดีแท้ๆครับดีที่โปร่งใสตรวจสอบได้เราจำไม่ได้เรายังไม่ได้บทเรียนเหรอครับกับกรณีของวัดพระบาทน้ำพุกี่ปีครับที่เราติดอยู่ในกรอบของความดีครับเราไม่มีใครกล้าที่จะตั้งคำถามกับความโปร่งใสด้วยความเคารพจริงๆแล้วสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นนะครับมีการเอาเงินบริจาคไปทำเช่นนั้นเช่นนี้สุดท้ายเรายังอยากให้เหตุการณ์เช่นนั้นเกิดขึ้นซ้ำรอยอีกเหรอฮะวันนี้ถ้าเกิดทุกคนด่าผมก็อยากให้นึกถึงกรณีที่เกิดขึ้นกับวัดพระบาทน้ำพุนะครับแล้วก็จะเข้าใจว่าสิ่งที่ผมพูดเพื่ออะไรคือด่าไม่ว่าแต่ผมอยากให้เพิ่มเติมนิดนึงได้ไหมครับถ้าตำหนิมาขอออปชันอีกอันนึงได้ไหมครับว่าอ้าวแล้วในมุมของท่านคิดว่ามันควรจะเป็นยังไงอันเนี้ยมันจะช่วยประเทศชาติครับโอ้ยวิโรจน์เพอร์เจอร์นู่นนี่นั่นคุณอยากงั้นคุณก็ suggest มาหรือว่าเสนอแนะมาเลยว่าอ้าวแล้วมันควรจะเป็นยังไงหรือสิ่งที่คุณวิโรจน์พูดไม่ถูกตรงไหนหรือไม่ดีตรงไหนหรือควรจะต้องไปทำอะไรยังไงบางคนก็คิดอย่างนี้เพราะเราอยากรู้เหมือนกันไงครับไม่ใช่ว่าสักแต่ด่าอย่างเดียวทัวลงอย่างเดียวทัวลงอย่างเดียวแล้วยังไงล่ะถูกต้องไหมครับแล้วสังคมมันจะพัฒนายังไงล่ะครับถ้าอย่างนี้คุณทินบางคนเขาคิดอย่างนี้ว่าโอ้ยต่อให้เป็นเงินสกปรกช่างหัวมันเถอะอย่างน้อยก็เอามาทำความดีแต่ผมบอกแล้วไงครับว่าเงินสกปรกที่เข้ามาเนี่ยมันไม่ได้แค่มาฟอกผ่านมูลนิธิอะไรอย่างเดียวมันเข้ามายึดประเทศนะครับผ่านการซื้อหุ้นกู้ซื้อพันธบัตรซื้ออะไรก็แล้วแต่เอามาปั่นหุ้นเอามาซื้อธุรกิจเอาไปฟอกเงินเอามาทุบราคาตัดราคาทำลายธุรกิจสุจริตมันร้ายแรงครับแต่อาจจะเป็นในมุมของคนที่พูดแบบนี้เพราะเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาได้รับผลกระทบจากสิ่งที่คุณวิโรจน์พูดเนี่ยจริงเขามองไม่เห็นว่ามันเกิดอยู่แล้วใช่เขามองแค่ว่าเอ้ยก็มาช่วยฉันมาช่วยชาวบ้านได้ประโยชน์
ถูกต้องไหมฮะเอาพูดกันตรงๆอ่ะถูกไหม ใช่ ชาวบ้านได้ประโยชน์ ก็ดีนี่เขาก็ไม่รู้หรอกว่านึกออกมาสิ่งที่คุณวิโรจน์พูดโอ้โหมันไกลตัวเอาใกล้ๆตัวเนี่ยชาวบ้านได้ประโยชน์ชาวบ้านได้ถนนชาวบ้านได้นู่นได้นี่ได้นั่น มันคือเรื่องดี เพราะฉะนั้นมันถึงเกิดคำพูดแบบนี้ไงครับว่าอ๋อไม่รู้หรอกก็ถ้ามันจะเป็นเงินสมบูรณ์แต่ว่าชาวบ้านได้ประโยชน์ไงเขาอาจจะมองอยู่แค่นี้ ซึ่งมันไม่โทษเขานะ ใช่ เพราะเขามองแค่นี้ ก็จริงอยู่ ถูกต้องไหมครับ หมายว่าคุณ แต่ที่เราคุยกันเพื่อเราจะให้เห็นภาพกว้างว่า มันไม่ได้มีมิติแค่นี้ ใช่ ถูกไหมท่านเสนงท่านวิโรจน์ถูกต้องไหม ใช่ ค ครั รับบ มันไม่ได้มีมิติแค่นี้ มันมีมิติมากกว่านั้นกว้างกว่านั้น โดยหวังว่าสิ่งที่เรากำลังพูดคุยกันอยู่เนี่ยจะอย่างน้อยมีข้อมูลในโลกดิจิทัลคุณไปย้อนดูได้ใช่ไหมฮะแล้ว จะได้ เราก็เราจะได้คิด จะได้ป้องกันด้วย จะได้คิดและป้องกันด้วยว่ามันไม่ใช่มีมิติแค่นี้เอง คือคุณได้ถนนมา แต่ว่าผู้รับจ้างหรือทำถนนเนี่ยเป็นใครก็ไม่รู้ใช่ไหมแล้วเงินก็ไม่ตกกับคนไทยจะไม่รับการจ้างงาน เมื่อไม่มีการจ้างงานก็มีการซื้อของ ถ้าคุณเป็นคนขายของคุณก็ไม่ได้ลูกค้าละเอาแค่นี้เลยง่าย ๆ เลย คุณเป็นคนที่เอาสมมติว่าจะไปเห็นมาของที่ดีมาไว้ที่วัดสักแห่งหนึ่งใช่ไหมเสร็จแล้วเนี่ยคุณก็เดินมาแล้วหวังว่าจะมีลูกค้ามาซื้อของคุณ ปรากฏว่าลูกค้านั้นหายไปเพราะกำลังซื้อของประเทศมันหมดไปแล้ว เพราะขบวนการนี้ เงินแต่ละวันของคุณมันหายไปแล้วจริงไหม อ่า คุณได้ของมาก้อนหนึ่งแต่เงินทุกวันที่คุณจะเอาเงินให้ลูกหรือว่าให้บุปการีหรือว่าให้อะไรต่างๆเนี่ยให้ครอบครัวคุณเนี่ยอยู่รอดเนี่ยมันหมด อันนี้ท่านพูดถูกเลย แล้วบางคนก็อาจจะตั้งคำถามแล้วพวกคุณพูดอยู่บนโต๊ะคุณจะรู้ได้ไงว่าพื้นที่เป็นยังไง เอาอย่างนี้ ผมเชื่อว่าท่านสสวิโรจน์มีข้อมูลในคนที่รู้ดีที่สุดคือคนในพื้นที่ เวลาจะจัดจ้างงานหรือซื้อของเขาคนในพื้นที่จะรู้ดีที่สุด สมมุติในจังหวัดหนึ่งใช่ไหมมันก็จะมีผู้ที่ขายของเช่นสมมติขายคอนกรีตมีไม่กี่คนหรือขายอิฐบล็อกมันมีไม่กี่เจ้าเขารู้กันหมดอะในจังหวัดมันไม่ได้ใหญ่มาก แต่วันดีคืนดีเอ้า เกิดอะไรขึ้น เอาง่ายๆมีตอนนี้ธุรกิจที่ถูกโจมตีหนักนะครับ ก็คือธุรกิจขนส่ง อ่า อยู่ดีมีบริษัทบางบริษัทก็ไปเทคโอเวอร์ อ่า แล้วก็เอาเงินที่ไหนไม่รู้มาซื้อรถ10 ล้อซื้อรถลากโหเต็มไปหมดเลยทำไมเอาเงินถุงเงินถังมาจากไหน จากนั้นก็ไปตัดราคาทำ proposal ไปเสนองานตัดราคา แล้วตัวแทนจากสมาคมการขนส่งทางบกเขาก็คำนวณค่าน้ำมันค่าสึกล้อค่าเสื่อมราคา คุณคิดราคาแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ อยู่ยังไง คุณขาดทุนตั้งแต่กิโลเมตรแรกอ่ะคราวนี้ปรากฏว่าอะไรฮะอ้าวคนที่ทำธุรกิจโลจิสติกที่เขาถูกกฎหมายเขาเจอกับการตัดราคาแบบไม่สมเหตุสมผลแบบเนี้ย อยู่ไม่ได้ นะเขาอยู่ไม่ได้แรกๆเขาคิดว่ามันคงจะทำโปรโมชั่นมึงเดี๋ยวสักพักมันคงเลิกทำ เปล่าครับมันทำตลอดเวลาจนเขาเนี่ยไปคัดกำไรขาดทุนบัญชีมาดูนะเอ้าทำไมมันขาดทุนต่อเนื่องแล้วมันยังอยู่ได้ และนี่ยังไม่นับนะว่าตกแต่งบัญชีอีกหรือเปล่านะ เพราะว่าถ้าเป็นบัญชีที่ไม่ได้อยู่ในบริษัทในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็มีโอกาสที่จะตกแต่งบัญชีอีกรีสอร์ทอีกล่ะร้านอาหารอีกล่ะผมว่ามีผู้ประกอบการร้านอาหารหลายคนเนี่ยนะครับเขาคำนวณเลยว่าคุณคิดบุฟเฟ่ต์หัวหนึ่งเท่านี้ได้ไงอ่ะแล้วยังลดครึ่งราคาอีกเหรอคุณอยู่ได้ยังไงอ่ะ คิดบุฟเฟ่ต์ ผมเขาก็เอาง่ายๆนะครับมีจังหวัดหนึ่งผมเพิ่งอ่านโพสต์เขาบอกว่าธุรกิจขนส่งทำไมอยู่ดีมันถูกเขาก็ไปหาตัวเท่าแก่ว่า เท่าแก่คือใคร ปรากฏว่าหาตัวเท่าแก่ที่แท้จริงไม่เจอแต่กรรมการเป็นพวกอายุน้อย100 ล้าน อายุ 22 ปี เป็นกรรมการอยู่ประมาณ10 กว่าบริษัททำไมมันรวยแบบไม่สมเหตุสมผลแบบเนี้ยทำไมอายุ 22 23เขาเอาเงินมาลงทุนกับ เขาอาจจะเก่งมากนะ เขาอาจจะเก่งมาก เก่งมากแล้วสร้าง แล้วก็เป็นกรรมการถึง20 กว่าบริษัท เขามีความรู้ความสามารถเก่งมาก ผมต้อง อันนี้ผมกลัวแทน กลัวอะไร เพราะว่าผู้ที่ร่วมค้าเนี่ยนะแล้วเวลาที่กำลังจะถูกไล่จับได้เนี่ยนะซึ่งมันมีตัวอย่างอยู่แล้ว อันนี้เป็นเรื่องที่เราพอรู้กันอยู่ก็คือ คนที่ร่วมค้าเนี่ยวิธีการจะปิดปากไม่ให้มีการซัดทอดดีที่สุดคือหายตัวแล้วส่วนมากจะเป็นสุภาพสตรีนะสุภาพสตรีที่ว่าเนี่ยอาจจะเป็นอายุน้อย100 ล้านนะแล้วก็จะหายตัวไปเลย แล้วสุดท้ายคุณก็ไปอยู่ตามเนี่ยสแกมเมอร์ที่ว่าเนี่ยแล้วก็จะกลายเป็นพวกค้าทาสค้ามนุษย์อะไรต่างๆหรืออาจจะถูกถอดชิ้นส่วนร่างกายไปขายได้หมด คุณอยู่กับพวกนี้คุณต้องระวังไงคุณอาจจะได้เงินเล็กๆน้อยๆพวกนี้คุณอาจจะมีเงินเที่ยวซื้อของแบรนด์เนมแต่อาจจะอยู่ด้วยอายุคุณอาจจะสั้นต้องระวังหน่อยนะครับ แล้วขนาดนี้นะตัวเลขเอาเมื่อกี้เรื่องขนส่งใช่ไหมจริงๆทุกอย่างอ่ะคุณไปดูเลยมันโอเวอร์ซัพพลายทั้งนั้น โดยที่ไม่สนใจว่าจะขาดทุนเมื่อกี้ผมพูดเรื่องไงขาดทุนยอมขาดทุน หรือยอมซื้อของแพง2แค่ก็คือไปรับจ้างนะสองเรื่องเนี่ยคือสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งถ้ารัฐบาลเอาจริงคุณก็ตั้งมาตรการตรวจสอบดูบัญชีทั้งหมด ช่วยกันทำเป็นขบวนการมันจะเจอเอง แต่ปัญหาคือมันเยอะไง
รู้สึกว่ากรมพัฒนาธุรกิจการค้าบอกไม่ไหวแล้วไม่ไหวคุณตั้งเป็นทีมเฉพาะกิจจัดการเหมือนในกรณีของอะไรนะไอ้สุดซอยอ่ะตอนนี้เลิกแล้วไงมันแค่รัฐบาลแป๊บๆเดินเลิกอีกแล้วเอาขอให้ตั้งเท่าไหร่แล้วก็รีบทำมันจะเจอเองพอเจอปั๊บก็ให้ตำรวจดำเนินการในเรื่องของการอาชญากรรมข้ามชาติใช่ไหมยึดทรัพย์ได้หมดเลยขยายผลเดี๋ยวเจอหมดเจอสัก10 รายผมว่าออกมันจะมีพวงมาเป็นพัน แต่ปัญหาคือจะเริ่ม เดี๋ยวนี้ เมื่อไหร่ คุณไม่มีเวลาแล้ว ให้เวลาที่เนี้ย ให้เวลานี่คือให้เวลาใครครับท่านฮะ ท่านนายกสิเพราะเดี๋ยวจะไปเจอทำนี่ถ้าคุณไม่พูดเรื่องนี้ คุณก็เสียโอกาสนั้นไป ก็เท่ากับคุณมีพิรุษ อย่างนี้เลยนะ ผมว่างั้นแหละ มีบางคนบอกว่าเนี่ยเสโหน่งอ่ะพักพวกส้มเลยมาเลยเนี่ยทุกอย่างที่ส้มพูดก็เสโหน่งก็ยินเห็นดีเห็นงามไปหมด เห็นมาตั้งนานแล้วว่าอย่างนี้แหละ เราพูดกันตามหลักการ แล้วก็มีบางคนก็บอกว่าผมอ่ะทินเนี่ยช่องส้มเหรอ ผมช่องส้มเหรอเราช่อง7 สีฮะเราหลายสี หลายสีหลายสี เราหลายสีเราไม่ได้ส้มนะผมเอาหลักการก่อนดีกว่าเอาสิ่งที่คุณวิโรจน์พูดบางอย่างเห็นด้วย บางอย่างอาจจะไม่เห็นด้วยถูกต้องไหมฮะไม่ใช่แค่คุณวิโรจน์อย่างเดียวนะพรรคอื่นที่มานั่งตรงนี้นะบางอย่างเห็นด้วยบางอย่างไม่เห็นด้วยมันเป็น คือ ประชาธิปไตย การเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเนี่ยผมเสริมคุณที่นิดหนึ่งก็คือว่าจำได้ไหมตอนที่เราปะทะกัมพูชาเนี่ยจะมีการเดินขบวนในเมืองประเทศใหญ่ๆเยอะไปหมดเลยแล้วก็มีคนที่ออกในสื่อโซเชียลช่วยหมดเลยจนสำนักสื่อใหญ่ๆเนี่ยงงแล้วก็เชื่อว่าไทยในยลุกลานกัมพูชาเข้าเอาเงินมาจากไหน ถึงระดมคนได้ขนาดนั้นเป็นหมื่นคนน่ะเงินมาจากไหนแล้วอยู่ในประเทศใหญ่ๆด้วยนะค่าใช้จ่ายแพงนะเรื่องนี้ทั้งนั้น แล้วขนาดนี้เนี่ยเวลาที่เรามาโจมตีเนี่ยนะหรือพยายามที่รัฐบาลจะจัดการเรียนรัฐบาลไปเลยว่าเวลาที่คุณจะขับเคลื่อนจัดการกับพวกทุนเทาทั้งหมดเนี่ยนะคุณจะโดนต่อต้านนะแม้แต่เวลาเนี้ยเวลาไปคุยเรื่องของวิธีการที่มีการสแกมเมอร์หรือว่าเรื่องต่างๆเรื่องการฟอกเงินในประเทศไทยเนี่ยจะมีสื่อโซเชียลเนี่ยมากวาดพวกคุณ ตอนนี้ก็กำลังทำอยู่ อ๋อเหรอฮะมาถล่มมากวาด คนเขาเยอะไงคนเงินใต้ดินเข้ามหาศาลยอมขาดทุนยอมอะไรเงินเขาเยอะแยะไปหมด IO อย่างนี้แหละหรือไง คล้ายๆแบบนั้นลองไปดูเสริมจะมากันเต็ม เหรอเราจะโดนทัวร์ลง โดนอยู่แล้ว ใครพูดเรื่องนี้โดนอยู่แล้ว แล้วเราจะไปต่อได้ไหมคุณวิโรจน์ถ้าโดนทัวร์ลงแบบนี้ ผมว่าเราก็ต้องยืนหยัด แล้วผมยืนยันว่าการฟอกเงินมันไม่ได้อยู่แค่มูลที่วัดการซื้อหุ้นการซื้อธุรกิจ แม้แต่ประกันภัยก็ยังฟอกเงินได้นะครับ โดยเฉพาะผมไม่รู้ว่าคปภเนี่ยเขาขยับหรือยัง เพราะว่าหลายประเทศเนี่ยอาจจะยังไม่พบในประเทศไทย แต่ฟอกเงินผ่านการซื้อกรมธรรม์ที่เรียกว่า investment link นะครับ insurance ก็คือว่าเป็นกรมธรรม์ควบการลงทุน และโดยเฉพาะประเภทที่เรียกว่า single premium ก็คือจ่ายครั้งเดียวแล้วก็ไปบอกกับบริษัทประกันว่าให้เอาเงินกรมธรรม์เนี่ยที่ฉันจ่ายเนี่ยไปลงทุนในหุ้นตัวนี้คราวนี้ด้วยความเป็นเจ้าของกรมธรรม์ใช่ไหมก็จะถูกปิดบังไงว่าผู้ซื้อกรมธรรม์เนี่ยชื่ออะไร ก็จะปิดบังตัวจริงได้ ตรงเนี้ยคปภเนี่ยได้ขยับปรับกฎระเบียบให้เปิดเผยตัว UBO หรือยังตัว UBO คือผู้รับประโยชน์ที่แท้จริง ว่ามันคือใครเนี่ยอยู่ดีซื้อกรมธรรม์แพงขนาดนี้เนี่ยนะครับไอ้ตรงนี้ก็ทำได้เลย หรือหลบเลี่ยงได้นะซื้อหุ้นบางทีต้องเปิดเผยใช่ไหมแต่อยู่ดีให้กู้หรือซื้อตราสารหนี้อยู่ในฐานะเจ้าหนี้ถูกไหมแต่ว่ามีเงื่อนไขให้เอาหุ้นสามัญของบริษัทคุณทินมาค้ำประกัน หรือมีเงื่อนไขให้ผมเปลี่ยนจากหนี้เป็นหุ้นของบริษัทคุณทินได้ ผมก็อยู่ในสถานะที่มีอำนาจในการควบคุมกิจการคุณทินไงแต่ผมไม่ต้องรายงานไงถูกไหมเพราะผมไม่ใช่เจ้าของหุ้น ผมไม่ได้ผู้ถือหุ้น ผมก็ปิดบังอำพรางได้ละผมว่าตรงเนี้ยกลต.จะต้องไวนะครับที่จะต้องหาทางที่จะให้เปิดเผยความโปร่งใสเท่านั้นที่จะทำให้ประเทศเราปลอดภัยจากแก๊งสแกมเมอร์และคุณอนุทินผมบอกไว้ก่อนนะ ผมสืบมาแล้วว่าปีหน้าเดือนตุลา2569ประเทศเราจะเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมประจำปี IMF และกลุ่มธนาคารโลกครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าถ้ามาตรการต่างๆเราเตรียมเป็นรูปธรรมแล้วในเดือนตุลาคมปีหน้าเราจะประกาศนะครับการเป็นประเทศที่ถือธงนำในการปราบสแกมเมอร์และการฟอกเงินในภูมิภาคอาเซียนในที่ประชุม IMF และธนาคารโลกอันนั้นเป็นเรื่องของรัฐบาลหน้าแต่มันจะเป็นศักดิ์ศรีจริงๆมันต้องเตรียมจริงๆแต่ที่คุณวิโรจน์พูดถูกแต่ผมกำลังจะบอกเป็นเรื่องของรัฐบาลหน้าแต่ถ้าเราไม่เตรียมอะไรนะถ้าเราไม่เตรียมอะไรนะเราจะถูกยำในเวทีตรงนั้นนะแล้วจะถูกเรียกว่าคาบ้านด้วยเพราะจะจัดที่กรุงเทพมหานครตายคาบ้านนี้ทำไมคุณไม่บอกเป็นประวัติศาสตร์คุณที่สร้างตรงนี้ล่ะ
คุณเป็นคนริเริ่มคุณก็มีชื่อแล้วประวัติศาสตร์นะจริงไหมล่ะ ก็ไม่รู้ฮะท่านนายกก็คงเครียดหลายเรื่องนะฮะจนสุดท้ายเนี่ยนักข่าวไปถามว่าท่านนายกกดดันไหมปรากฏว่าสิ่งที่ท่านพูดเป็นยังไงฮะอ่ะไปดูกันหน่อยนะฮะท่านนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกูลครับ เป็นรัฐบาลมันกดดันทุกวันอยู่แล้วไม่กดดันไม่ถูกกดดันเรื่องนี้ก็ถูกกดดันเรื่องอื่นนะครับมันต้องทำงานภายใต้ความกดดันนี่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือว่าไม่ไปเสียขวัญจากความกดดันต่างๆแล้วก็ถ้าเราคิดมั่นใจว่าเราได้ดำเนินการมาในทิศทางที่ถูกต้องแล้วก็ทำต่อไปใครจะมาพูดจะว่าอะไรต่างๆจะอะไรอ่ะวิพากษ์วิจารณ์อะไรต่างๆแล้วก็รับฟังไว้นะไม่ใช่ไม่ฟังนะฟังไว้แล้วก็อันไหนเข้าท่าก็โอเคแต่ส่วนใหญ่ไม่เข้าท่านะครับไอ้ที่เข้าท่าเราก็รับฟังแล้วก็มาทำตลอดใช่ไหมอย่างข้อสรุปอะไรต่างๆว่าไม่รู้คิดอะไรยังปากไม่ได้ทันทีแล้วบอกโอเคสงสัยอนุทินนะเนวินเป็นเจ้าของสแกมเมอร์เองอันนี้อย่างเงี้ยบทสรุปเองกระบวยอย่างงี้มันไม่ได้นะโอเคนะแค่นี้ เดือนไปละ3,700 อันนี้คือท่านนายกก็ทุกรัฐบาลกดดันอยู่แล้วนะครับคุณวิโรจน์คุณอนุทินก็ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมด้วยนะครับตอบโต้เสียงวิจารณ์ของคุณไอซ์รัชนกศรีนอกที่มองว่าการแต่งตั้งร้อยเอกธรรมนัฐพรหมเผ่าเป็นประธานคณะกรรมการปราบปรามค้ามนุษย์ใช่ไหมไม่เหมาะสม โดยย้ำว่าผู้ที่ไม่เคยทำงานบริหารไม่ควรวิจารณ์พร้อมยืนยันว่ารัฐบาลมีหลายหน่วยงานตรวจสอบนักการเมืองที่ถูกกล่าวหาเชื่อมโยงกับแก๊งสแกมเมอร์อยู่แล้วมองไงฮะในประเด็นนี้ แล้วประชาชนทั่วไป60 กว่าล้านคนเนี่ยเขาเคยทำงานบริหารราชการเหรอแล้วเขาวิพากษ์วิจารณ์ไปได้เหรอเฮ้ยประชาชนคนไทยเขาอยู่ในฐานะผู้ได้รับผลกระทบอ่ะทำไมเขาจะวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้นะผมตั้งคำถามเนี่ยผมอยากจะถามโหวตนะถ้าเกิดคิดว่าร้อยเอกธรรมนัฐพรหมเผ่าเนี่ยนะครับไม่เหมาะสมเนี่ยก็กด0มาลองผมถามเนี่ยในวันนี้กด0มาถ้าไว้วางใจก็กด1มาเนี่ยผมอยากรู้ไง ก็คือไม่ไว้วางใจกด0ไว้วางใจกด1นี่คือ เอาความรู้สึกถึงล้วน ถามเฉยๆนะ ใช่ถามรู้สึก ไม่ได้มีผลทางอะไรนะแค่ ใช่ไหม ถาม เพราะความไว้เนื้อเชื่อใจจากประชาชนมันเป็นแรงผลักดันที่สำคัญต่อความสำเร็จนะถูกไหม ฮะท่านพลโทพงศกรเห็นเหลือไปเห็นเมื่อสักครู่นี้มีคนโดเนทมาให้รายการนะฮะ 3,700 3,700เหรอฮะ ใช่ครับ ทีมงานใช่เปล่ามีเหรอฮะคุณอะไรครับเฮ้ย 3,700เลยเหรอฮะเพราะปกติคนโดเนทให้ผมนะก็จะแบบตามกำลังเลยอันนี้ของเราไม่ได้กำหนดนะครับแต่ว่าก็ขอบคุณทุกท่านมากๆครับที่ผ่านมาแต่เราไม่เคยมียอดสูงขนาดเนี้ยผมไม่อยากจะถูกกล่าวหาว่าเราจะเป็นแหล่งฟอกเงินนะฮะ 3,700 เข้าเลยนะเข้าเลย 3,700 ไม่รู้ไง 3,700 เพราะเราไม่เคยเจอตัวเลขขนาดนี้ ไม่ ป ใช่ กติก็จะหลักร้อย350 ถ้าเกิดอย่างนี้ฮะไม่ต้องกลัวคือโอนแบบเนี้ยปัญหาผู้โอนผู้รับโอนได้ ใครชื่ออะไรคุณโอนมาหาให้หน่อยผมจะขอบคุณครับแบบโอ้โหขอบคุณมากๆเลยครับ ถ้ามาเข้าระบบธนาคารได้หมดแล้วได้อยู่แล้ว อันนี้เข้าระบบธนาคารไม่มีปัญหาอันนี้ผมแย่เล่นนะ แต่ว่าถ้าเกิดโอนเป็นคริปโตนะเข้า wallet address อีกเรื่องหนึ่ง แต่ตอนนี้โอนมาเป็นศูนย์เยอะเลยนะ อ๋อไม่ใช่โอนนะสวย อ๋อเหรอครับอ๋อนึกว่าโอน อันนั้นเขาแสดงความไม่ได้โอนนะศูนย์นี่คือแสดงความคิดเห็นว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมคุณก็ถามแบบนี้ ซึ่งก็ นึกว่าโอนเห็นเป็นตัวเลข ก็มีสิทธิ์ที่จะถามถูกต้องมีสิทธิ์ที่จะถามมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นนะครับแต่โจทย์ใหญ่ที่เราตั้งเราบอกว่าปราบสแกมเมอร์งานใหญ่รัฐบาลของคุณหนูก็คือรัฐบาลของคุณอนุทินชาญวีรกูลนั่นคือ1ประเด็นอีกประเด็นคือมูลนิธิอินฟลูมีวาระซ่อนเร้นทางการเมืองหรือไม่อินฟลูไหนไม่รู้แต่ คือผมไม่เข้าใจว่ามันยากตรงไหนเลย ก็อย่างนี้ให้ความ จริงๆ เป็นธรรมอันนี้คือถ้าไม่พูดถึงก็คงไม่ได้เพราะมันเป็นข่าวใหญ่อันดับหนึ่งของวันนี้เลย ก็คือกรณีของอินฟลูเอนเซอร์ ครับ คุณกันจอมพลัง ที่เขาก็จัดแถลงข่าววันนี้แล้วถูกต้องไหมเขาแถลงข่าวเขาพูดเองแล้วนักข่าวก็ถามในหลาย ๆ ข้อผมไม่แน่ใจว่าท่านเสโนกับคุณวิโรจน์ได้พอติดตามหรือเปล่านะครับ ก็ติดตามอยู่บ้าง ก็ติดตามในสิ่งที่คุณกันกับประธานกรรมการมูลนิธิได้มานั่งพูดทุกอย่างแล้วเปิดโอกาสให้กับผู้สื่อข่าวนะฮะรวมถึงมีทั้งพี่นวัดใช่ไหม ครับ พี่ก็ไปถามหลาย ๆ ประเด็นนะครับแล้วก็มีผู้สื่อข่าวก็ไปถามคุณธรรมนัสด้วยนะครับว่าตกลงมูลนิธิของท่านทำไมไปใช้ชื่อมูลนิธิของท่านในการไอ้ข้อ 39 รับ เนาะ 39 ใช่ไหมว่าใช้ รับประโยชน์ ถ้าสมมติเกิดมูลนิธิการจอมพลังช่วยสู้หยุดไปใช่ไหมฮะในประเด็นนี้ท่านธรรมนัสตอบว่ายังไงฟังครับ เ
เขาจะทำอะไรมันเรื่องของการเมือง แล้วคุณบอกว่าถ้าเป็นอะไรเป็นจะมาตกเป็นมูลนิธิ เขาเขียนไปแล้วครับแล้วเขาเวลาเขาทำเขาไปถามเรา หมายถึงว่า ไม่รู้เรื่องเลย ถ้าไม่รู้เรื่องเหมือนว่าการเขาทำเองเนี่ยเหรอคะหรือว่า อันนี้เป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวผมเลย แล้วก็ไอ้ที่สำคัญคือไอ้ตรงบทตรงนี้นะมูลที่มันต้องระบุอย่างของมูลที่ทั้งเผาก็ระบุเป็นวัดท่าก่อนท้ายสุดก็เป็นสมบัติของวัดไปเดียวนะ แล้วตรงนี้ถ้าคุณการเขาแก้นี่สามารถแก้ได้คือท่านจะให้เขาแก้มาเป็นมูลนิธิของการแล้วใช่ไหมคะตอนนี้หรือว่าให้ใครคะ ไม่ทราบ เดี๋ยวว่าก็คือส่วนของท่านจบแล้วใช่ไหมคะ ของผมคือส่วนของผมจบแล้วคืออะไร คือหมายถึงว่าพอมีชื่อท่านคนก็แบบไหนวิพากษ์วิจารณ์มูลนิธิอะไรเงี้ยมันก็อาจจะถึงภาคกล้าทำด้วยอะไรเงี้ย มันจะถึงพรรคกล้าทำยังไงครับ คือหมายถึงว่าคนมันเชื่อมโยงคนมันเอามาเชื่อมโยงกัน มันเป็นเรื่องของการเขาแล้วเขาก็เขาไปทำคือมันน่าจะเป็นเรื่องมือใหม่หัดขับทำอะไรไม่ต้องคิด ไปถึงกันนี่เขาแต่ว่าตอนทำไม่ได้มาปรึกษาทำใช่ไหมคะ ไม่ได้ไปรู้เรื่องเลย แล้วท่านได้ยกถึงคุยกับคุณการไหมคะวันนี้แล้วต้องให้การ ทุกวันนี้ต้องทำอะไรให้ชาวบ้านวันแต่มีแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้ โอเคค่ะ โอเคนะครับ ขอบคุณค่ะ ทำไมไม่ถามมาน้ำท่วมตรงโน้นประชาชนเดือดร้อนตรงนี้ ไม่เคยถามผมเรื่องพวกนี้เลย เรื่องน้ำท่วมที่มันยังท่วมอ เก ยู่ ม ตอน เรา นี้ จะจัดเนี่ยวันนี้เดี๋ยวผมจะประชุมต่อเนี่ยไม่เคยถามเรื่องงานเลยถามแต่เรื่องแบบ คือท่านเป็นแบบเรื่องการเมืองไงคะทีเนี้ย ไม่ใช่ครับเราต้องแยกงานกับการเมืองให้ออกใช่ไหม ค่ะ คืออยากให้พี่น้องสื่อมวลชนถามว่าเอาน้ำท่วมตอนนี้น้ำไปถึงไหนแล้วน้ำเราจะลงใต้เตรียมพร้อมอะไรอยากให้ถามเรื่องพวกนี้มากกว่าไปถามมูลที่การไปทำอะไรนี่คือผมจะไปรู้เรื่องของเขาได้ไงมันแบบเราทำอะไร แล้วมี พอ แผ แล้ว น เนาะ ยังไง เรื่อง บ้าง มูลที่ คะ พอแล้วเนาะ ได้ค่ะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะที่ทำชี้แจง ก็เป็นการตอบคำถามของท่านธรรมนัสนะฮะท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เกี่ยวกับประเด็นที่ผู้สื่อข่าวไปถามเกี่ยวกับกรณีของคุณกันจอมพลังนะครับแล้วก็ท่านก็ปฏิเสธว่าไม่เคยรู้อะไรมาก่อน เกี่ยวกับเรื่องของการนำชื่อมูลนิธิของธรรมนัสพรหมเผ่าในมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าไปเป็นผู้รับถ้าสมมุติเกิดมูลนิธิของคุณกันจอมพลังต้องยุติไปนะครับคราวนี้จะถามทั้งสองท่านว่าตอนนี้มันสองข้อมูลเนาะมันสับสนกันนิดนึงนะฮะเพราะว่าคุณการบอกว่าได้ไปบอกแล้ว แล้วพอไปถามท่านธรรมนัสท่านบอกไม่ได้บอกก่อนหน้านี้ก็ท่านเสนงมองยังไง เรื่ เนี่ ธร ย รมดาครับเหมือนกับไปสืบพยานในศาลน่ะก็ว่ากันไป ต่างคนต่างฝ่ายนะต่างฝ่ายต่างพูดไป แต่ว่าบังเอิญว่าเราต้องค่อยๆไล่ดู คือถ้าบอกว่าเป็นมูลที่คุณกันเนี่ยก็ไม่ถูกนะพูดกันเป็นแค่ที่ปรึกษา อ๋อโอเคไม่ใช่คอมมิชชั่นของ กร คุณ รม กัน การมี3 คนซึ่งไม่ใช่คุณกัน แล้วคุณกันก็จะไปเป็นนู่นเป็นนี่คุณกันก็ไม่มีอำนาจที่จะทำก็ต้องไปถามกรรมการนี่ปัญหาอยู่นิดเดียว ว่ากรรมการทั้ง3 ท่านเนี่ยเป็นนอมินีของคุณกันหรือคุณธรรมนัสกันแน่ ที่น่าถามจริงไหมเพราะว่าคุณกันสั่งอะไรก็ได้ หรือว่ามีชื่อในข้อ39เป็นคุณธรรมนัสคุณมูลที่คุณธรรมนัสใช่ไหมดังนั้นเนี่ย3 คนนั่นแหละกรรมการ3 คนเป็นนอมินีป่ะจริงป่ะล่ะ อันนี้เราตั้งคำถามได้ ใช่แล้วก็คุณการมีอำนาจอะไรที่จะไปโอเวอร์รูเขาอะเช่นเขาเรียกอะไรนะจะไปเปลี่ยนแปลงเขาอะในกรรมการทำไมไม่ใช่ตัวกรรมการเขาว่ากัน2 ใน 3อะไรของเขาอะการมีคนเดียวไปสั่งได้เลยถ้าสั่งได้ก็แสดงว่าคุณต้องมีอำนาจคำนวณแล้วจะกลับไปที่คุณวิโรจน์ที่บอกว่าคนที่มีอำนาจจริง ๆ คือใครไอ้ ultimate beneficiary เนี่ยมันคือใคร อันนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเลยนะว่า3 คนที่อยู่ในกรรมการบริษัทอะไรที่ว่าเนี่ยนะเขาไม่มีอำนาจจริงคนมีอำนาจจริงคือคนข้างนอกultimate beneficiary เนี่ยตัวนี้แหละนี่คือตัวอย่างเห็นชัดเลยว่าเกิดในเรื่องที่เราคุยมาตั้งแต่ต้นมันเกิดเห็นชัดๆจากกรณีนี้เห็นไหมเข้าใจอย่างไร อันนี้น่าคิดก็ไปคิดกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้ท่านเสนงพูดแล้วก็น่าคิดกันคุณวิโรจน์มีความคิดเห็นประเด็น ก็ นี้ไห ผมว่าเรามองที่ระบบดีกว่าครับเราว่าเราก็ปรับระบบให้มูลนิธิต่างๆเนี่ยนะครับก็มีระบบการทำบัญชีที่ถูกต้องนะครับผู้บริจาคหลักหรือว่าผู้บริจาคเงินก้อนใหญ่เนี่ยก็ต้องมีกระบวนการในการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกนะครับว่าเป็นใครแหล่งที่มาของเงินจากไหนที่เขาเรียกว่าdue diligence เนี่ยนะครับนะคือการตรวจสอบเชิงลึกแล้วก็จะไม่มีปัญหาอะไรอีกแล้วนะครับส่วนผมคิดอย่างนี้ว่าผมสนับสนุนการทำความดีนะครับก็ต้องบอกคุณการผมเชื่อว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันไม่ใช่ว่ามีแต่เรื่องไม่ดีทั้งหมดแหละแต่ว่าดีที่แท้จริงมันต้องมีความโปร่งใสถ้าผมจะแนะนำคุณกันก็คือว่าโอเคนอกจากจะอธิบายว่าเงินเข้าเท่าไหร่เงินใช้เท่าไหร่ถูกไหมครับ เหลือเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่ ผมคิดว่าไอ้ตัวเอกสารที่ควรจะต้องเอามาแจงด้วยคือเอกสารสัญญาการจัดซื้อจัดจ้าง ว่าที่ผ่านมาเนี่ยไอ้เงินที่ใช้ไปเนี่ยไปจัดซื้อจัดจ้างกับบริษัทไหนนะครับแล้วบริษัทเหล่านั้นเนี่ยนะครับมีโครงสร้างผู้ถือหุ้นคือใคร มันต้องมีจัดซื้อจัดจ้างด้วยเหรอฮะ ก็เวลาถ้า
ก็เขาว่า เช่นเขาจะเอารถไปจะจ้างคนนั้นไปซื้อตรงนี้ไปบริจาคซื้อตรงนู้นให้กองทัพมันต้องซื้อไม่ใช่เหรอครับ ซื้อก็อาจจะต้องเปิด PO มาใช่ไหม ใช่ว่าเขาซื้อจากใครซื้อจากบริษัทไหน โอเค แล้วบริษัทนั้นเนี่ยผู้ถือหุ้นคือใครมีความเกี่ยวดองหนองยุ่งกับใครนะครับถ้าเกิดว่าเป็นการจัดซื้อที่มันโปร่งใสเป็นธรรมนะครับมีการประกวดราคาหรือว่ามีการสืบราคาหรือว่าทำตามกระบวนการปกติของมูลนิธิเนี่ยมันก็คงไม่มีปัญหาใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าตรวจสอบแล้วพบว่ามีการจัดซื้อกับบริษัทที่มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์นะครับกับใครก็ตามนะครับสมมุติว่าเกี่ยวข้องกับคุณธรรมนัสมันก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อีกถูกไหมผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ามันจะไม่เกิดเหตุการณ์เช่นนั้น มันยังต้องดูต่อนะว่าซื้อราคาแพง ซื้อราคาเท่าไหร่ อันนี้สำคัญตรงนี้ ใช่ไหม มันจะเช็คได้ แล้วเราซื้อจริงไหมมีของจริงไหมอย่างเงี้ยนะครับมันไม่ใช่แค่ว่ารับบริจาคมาเท่าไหร่ที่ผมบอกไงว่าเงินรับบริจาคมันหาที่มาได้ไม่ทั้งหมดซึ่งผมเข้าใจนะเพราะบางคนก็บริจาคโดยที่ไม่ประสงค์จะออกนามถูกไหมแต่ว่าการใช้จ่ายเนี่ยมันอธิบายได้แล้วว่าคุณไปจัดซื้อจัดจ้างเอา PO มายืนยันใช่ไหมว่าคุณซื้อจากใครผมว่าตรงนี้ชี้แจงได้นะ ซึ่งคุณกันเองให้ความเป็นธรรมกับคุณกันนะฮะคุณกันเขาก็บอกว่าจะไปที่กระทรวงมหาดไทยตอนบ่าย2ไปตกลงไปหรือเปล่าเช็คอีกทีหนึ่งนะครับเห็นเขาบอกว่าไปเพื่อที่จะให้กระทรวงมหาดไทยเข้ามาตรวจสอบมูลนิธิของเขาเลยนะครับเพื่อความแสดงความบริสุทธิ์แสดงความโปร่งใสให้ ก็โฟกัสเลยไอ้คำว่าตรวจสอบไม่ใช่ตรวจสอบบัญชีนะผมโฟกัสนะตรวจสอบ PO ตรวจสอบสัญญาจัดซื้อจัดจ้าง ก็คือคงต้องตรวจสอบทั้งหมด จะต้องคุยมหาดไทยให้แก้ระเบียบอีกเยอะเขาไม่แก้เขาไม่ตรวจสอบหรอกเพราะบอกไม่อยู่ในระเบียบพวกคำนี้คุณจบเลยใช่ไหม ก็เหมือนกันนั่น หมายถึงว่ากระทรวงมหาดไทยจะบอกเฮ้ยมันไม่ได้อยู่ในระเบียบที่จะต้องตรวจสอบอย่างนี้ฮะ คือผมว่าสังคมต้องระมัดระวังเรื่องนี้นิดหนึ่งจำได้ไหมครับที่มีการตรวจสอบว่าคุณเบนสมิธเนี่ยมีคดีใน DSI หรือเปล่าแล้วก็ตอบว่าไม่มีก็ซึ่งมันก็อาจจะไม่มีก็ได้เพราะว่าไม่เคยเป็นคดีพิเศษไงแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีคดีที่ประเทศอื่นไม่มีคดีในคดีอาญาทั่วไปนะฮะใช่ไหมผมว่าดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะว่าก็ต้องดูกรอบอำนาจอย่างที่ทางเสนงว่ากรอบอำนาจของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเขาสามารถที่จะตรวจสอบถึงขั้น PO และการจัดซื้อจัดจ้างได้หรือไม่เนาะแต่ว่าอย่างไรก็ตามผมคิดว่าถ้าเปิดเผยหลักฐานกันให้สิ้นข้อสงสัยผมว่าก็เดินหน้าต่อเถอะผมคิดว่าเรามาโฟกัสกับการจัดการกับแก๊งสแกมเมอร์เนี่ยซึ่งเป็นกระดานใหญ่นะครับตรงนั้นสำคัญกว่าผมว่าคุณกันก็น่าจะได้ข้อมูลที่จะเอาไปปรับปรุงมูลนิธิของคุณกันแล้วแหละผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายนะครับ ผมเสนออย่างนี้นะคือเราเนี่ยถ้าทำอะไรมากไปเนี่ยเราจะกลายเป็นว่าใครที่บริจาคก็กลายเป็นคนโง่คนรับบริจาคเป็นคนเลวจริงๆไม่ใช่การบริจาคเป็นเรื่องดีอย่างสหรัฐเนี่ยถ้ามีเรื่องอะไรขึ้นมาปั๊บคนบริการได้บริจาคเละเลยนะบริจาคแหลกเลยเพื่อให้มันประเด็นนั้นมันจบไปไอ้เรื่องการบริจาคเป็นเรื่องดีอย่าไปคิดว่าคนรับบริจาคไปทำสิ่งที่ไม่ดีเพียงแต่ว่าที่คุณพิโรจน์เสนอเนี่ยก็มาแจงให้มันดี ถูกครับนี่คนจะทำงั้นได้ก็ต้องเป็นผู้เจ้าของระเบียบอย่างกรณีของมหาดไทยก็ช่วยทำหน่อยใช่ไหมวิธีการจะไปแค่ลูกค้าเนี่ย due diligence อาจจะไม่พออาจจะเป็น extended due diligence เลยคือให้สืบต่อเนื่องว่าลูกค้าคนนั้นน่ะไปซื้อขายกับใครอีกทอดหนึ่งด้วยมันจะรู้หมดทั้งระบบถ้าทำงี้ปั๊บไอ้พวกที่จะมายุ่งกับเราก็จะถอยไงพอถอยปั๊บไอ้ประเทศไทยก็สะอาดแล้วคุณบริจาคด้วยความสบายใจการทำบุญก็จะดีขึ้นทุกคนแฮปปี้หมดมันต้องเป็นอย่างนั้นแต่ผมยังให้กำลังใจคนที่บริจาคนะหลายคนมีก็รู้สึกว่าถ้าบริจาคแล้วมันจะไปทางอื่นเช่นเลี้ยวไปศรีกาบ้างเลี้ยวไปนู่นเลี้ยวไปนี่บ้างนะอย่าคิดว่าการบริจาคเป็นสิ่งไม่ดีคอยคิดว่าเป็นสิ่งดีทำบุญไปเถอะไม่เป็นไรแต่ว่าภาครัฐต้องมาช่วยไงก็ถ้าตามข้อมูลนะฮะคุณผู้ชมครับมูลนิธิการจอมพลังช่วยสู้นี่ก็คือเริ่มมีบทบาทก็คืออย่างเป็นทางการคือวันที่5 กุมภาพันธ์ 2568 ใช่ไหมฮะที่เพิ่งเปิดแล้วก็ครั้งแรกที่มีการประกาศประชาสัมพันธ์เพื่อที่จะรับบริจาคเนี่ยก็คือในช่วงเดือนมีนาคมใช่ไหมฮะโดยเพจของคุณกันเองใช่ไหมครับแล้วก็แปะบัญชีธนาคารซึ่งถ้านับมีนาคมมีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตอนนี้ตุลาจะสิ้นเดือนแล้วนะเท่ากับประมาณสัก 7-8 เดือนเนี่ยถ้าตามตัวเลขที่มีการแถลงข่าววันนี้นะครับก็คือประมาณ207 ล้านบาทที่มีเงินเข้ามานะครับ207 ล้านบาทแล้วอีกประมาณสัก100นิดไหมประมาณ100ป่ะ100 ล้านบาทที่ออกที่จะ90 กว่าล้านบาทประมาณเนี้ยที่จ่ายออกไปแล้วและยังมีประมาณ90 กว่าล้านบาทรอจ่ายอยู่ซึ่งมีโครงการต่างๆที่กำลังทำอยู่นี่ความเป็นธรรมให้คุณการนะผมเอาสิ่งที่เขาแถลงข่าวมาพูดนะครับถูกต้องไหมฮะว่ายังมี90 กว่าล้านบาทที่จะต้องจ่าย
รอจ่ายอยู่กับสร้างอะไรนะบังเกอร์สร้างถนนสร้างห้องน้ำนู่นนี่นั่นที่คุณการได้ลงพื้นที่ไปนะครับอันนี้คือหลักใหญ่ใจความเป็นอย่างนี้ แล้วผู้ตรวจสอบบัญชีบอกว่าไม่เห็นความผิดปกติ ไม่พบความผิดปกติใดๆกับการที่มีการรับบริจาคเข้ามา แล้วเขาบอกนะฮะย้อนกลับไปฟังได้เขาบอกว่าความเคลื่อนไหวทางบัญชีเนี่ย500,000 กว่ารายการ500,000 กว่ารายการคุณวิโรจน์งั้นผมตัดที่500,000 กลมๆเลยนั่นหมายความว่ามีการโอนเงินเข้ามาและโอนออกหรือเปล่ารวมกันเนี่ยประมาณ500,000 ครั้งใช่หรือไม่เพราะเขาไม่ได้บอกว่า500,000 รายการนี้คือเฉพาะเงินเข้าใช่ไหมฮะเขาไม่ได้บอกว่าเงินเข้าผมก็เลยอนุมานว่าเอางี้ทั้งเงินเข้าและเงินออก500,000 ครั้ง500,000 กว่ารายการนะครับนั่นหมายความว่าถ้าลองมาดูนะ500,000 กว่ารายการภายในระหว่าง 7-8 เดือนน่ะแล้วนักบัญชีตรวจสอบทุกรายการแหละผมเข้าใจว่าเขาตรวจสอบทุกรายการเนาะไม่งั้นเขาคงไม่กล้ายืนยันหรอกนะครับว่าไม่พบความผิดปกติคือถ้าตรวจสอบตามบัญชีคุณไม่พบสิ่งปกติอยู่แล้วเข้าบาลานซ์บัญชีขาเข้าออกครบถูกบาลานซ์ใช่แต่ความหมายที่คุณวิโรจน์กำลังจะบอกว่าไอ้รายชื่อคนที่โอนเข้ามามันก็คือไป KYC แล้วก็ใช่มันต้องไปดูเลยว่าคุณมีหน้าที่ต้องเข้ามาเนี่ยชื่ออะไรยังไงใครยังไงมีตัวตนอะไรยังไงหรือเปล่าหรืออาจจะมีตัวเลขที่คุณวิโรจน์ตั้งข้อสังเกตไม่ใช่มูลนิธินี้นะหมายถึงว่าอาจจะถ้าเกิดเรามองอย่างสมเหตุสมผลนะคืออย่างนี้ผมว่าถ้าเป็นผู้บริจาครายย่อยเนี่ยอาจจะไม่ต้องรายงานก็ได้นะครับเพราะว่าหลายกฎหมายก็จะให้รายงานเฉพาะผู้บริจาครายใหญ่หรือรายสำคัญอย่างเงี้ยก็สมเหตุสมผลคืออย่างนี้แล้วหลายคนบอกเนี่ยเฮ้ยเรากำลังไปกล่าวหานี่ใน3 คนยังไม่มีใครกล่าวหาคุณกันเลยนะแต่ผมกำลังพูดในภาพรวมว่าความโปร่งใสอ่ะสำคัญเนี่ยก็จะมีเนี่ยคอมเมนต์คุณเคยทำได้สักเศษเสี้ยวหนึ่งของเขาหรือเปล่าอย่างนั้นอย่างนี้เอา2 อย่างมาปนกันคือคุณบอกว่าผมเห็นด้วยและสนับสนุนในการทำความดีเพื่อประชาชนผมเห็นด้วยและผมก็ยืนยันว่ามีมูลนิธิจำนวนมากเนี่ยที่ดีแต่มันจะดีกว่านั้นไหมล่ะถ้าเรามีความโปร่งใสแต่นี้ก็ต้องอยู่ที่ราชการนะมหาดไทยต้องเปลี่ยนได้แล้วล่ะเปลี่ยนแนวคิดเปลี่ยนวิธีการเพิ่มเข้าไปเพราะผมถามตรงๆเราจะเอาจริงๆหรือว่าเราไม่ต้องสนใจเลยเอาเงินเทาเอาเงินสกปรกเอาเงินบาปเอาเงินที่หลอกคนไทยมาด้วยกันแล้วเอาเศษเสี้ยวนึงนะครับเอามาทำบุญเนี่ยแล้วสร้างเกาะกำบังนะป้องกันการตรวจสอบนี่ผมพูดในภาพรวมนะเราจะเอาระบบแบบนี้เหรอเราจะเอาแบบนี้จริงๆเหรอหรือเราต้องการทำความดีที่โปร่งใสประชาชนตรวจสอบได้ร่วมอนุโมทนาได้เกิดโมเมนตัมในการที่จะร่วมกันทำความดีร่วมกันน่ะสิ่งที่เราพูดคุยคือเพียงต้องการชี้ช่องโหว่ที่อาจจะมีในกรณีอื่นๆแล้วก็ไปอุดให้มันเรียบร้อยถ้าอุดเรียบร้อยก็จะไม่มีกรณีที่จะต้องมาเสียแรงรู้สึกโอ้โหท้อถูกต้องไหมฮะไม่งั้นเดี๋ยวคุณจะเจอเหตุการณ์อย่างนี้ผมเปรียบเทียบเป็นตลกร้ายนะกอไก่ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกเงินไปแล้วก็ไปฟอกผ่านมูลนิธิขอไข่ก็เลยเอาถุงยังชีพมาให้กอไก่เราก็ไอ้กอไก่ก็หลงดีใจโอ้ได้ถุงยังชีพจากเงินบริจาคไม่ไอ้เงินบริจาคนั้นก็เงินที่เขาหลอกคุณมานั่นแหละถ้าคุณไม่สกัดกั้นนะแล้วคุณไม่ทำให้ระบบมันโปร่งใสนะเหมือนที่ว่าได้ของชิ้นหนึ่งนะแต่คุณจนอ่ะอันเดียวกันมันวงจรเดียวกันเรื่องเดียวกันแต่ผมอยากให้คนที่บริจาคในต่อไปไม่รู้สึกตะกิดตะขวงใจและมั่นใจว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทำบุญไปเนี่ยได้บุญเต็มที่ในใจของเขาถูกครับอันนี้ผมไม่ได้บริจาคฮะแต่มอบให้เลยครับมอบให้คุณผู้ชมครับคุยกันมานานฮะขอขอบคุณนะฮะเม็ดอมซิงค์พลัสเม็ดผลิตภัณฑ์ไมบาซินนะครับจากเกรเตอร์ฟาร์มาครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับอันนี้คือไมบาซินของดีนะครับจากเกรเตอร์ฟาร์มาครับต่อกันที่นี่ครับยาดมสมุนไพรตรามังกรทองนะครับสูตรดอกไม้หอมนะครับได้รับรางวัล Premium Herbal Products ผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพปี 2568 ครับจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกครับบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอุ้ยอันโอสถนะครับขอบคุณมากๆครับต่อกันที่เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กฮะตอบโจทย์ทุกการใช้งานแน่นอนคุณผู้ชมฮะ Seagull Electric นะครับสร้างสรรค์เมนูได้อย่างเชฟมืออาชีพเลยทีเดียวหม้ออัดแรงดันไฟฟ้านะครับแบบตั้งโปรแกรมได้6 ลิตรฮะระบบดิจิทัลอัจฉริยะควบคุมอุณหภูมิและเวลาได้อย่างแม่นยำ
ทำให้เรายกระดับมื้อธรรมดานะครับให้เป็นมื้อพิเศษทันทีเลยนะฮะ Seagull Electric เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กนะครับต่อกันที่กรดไหลย้อนครับถ้าท่านมีกรดไหลย้อนต้องวันเกิดนะครับยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกนะครับอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนกรดไหลย้อนต้องวันเกิดนะครับยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนนะครับคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะฮะอย่าลืมโหวตเข้ามานะครับเราถามท่านนะฮะถามว่าท่านเคยโอนเงินให้เหล่าสแกมเมอร์หรือเปล่านะครับเคยกับไม่เคยนะฮะพิมพ์กันเข้ามาหน่อยอยากรู้นะฮะว่าเมื่อวานนี้เราถามคำถามนี้เนาะอยากดูว่าวันนี้คุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับมีประสบการณ์อย่างไรกับพวกสแกมเมอร์นะครับเพราะเป็นเรื่องใหญ่นะครับไปต่อกันที่ Compact Brake ครับก้าวล้ำไปอีกขั้นครับกับนวัตกรรมความปลอดภัยล่าสุดนะฮะ Compact Primo Gen 2 สูตรผ้าเบรกเกรดพรีเมียมครับมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ครับ Zero Water Absorption Technology นะฮะที่เพียบพร้อมด้วยมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลกครับพร้อมแล้วที่จะทำให้ทุกเส้นทางอยู่ในคอนโทรลของคุณจัดจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านอะไหล่ชั้นนำทั่วประเทศนะครับและ Compact Premium Service Center นะครับ Compact Primo Gen 2 All in Control ขอบคุณมากๆเลยนะครับนี่ทีมงานหาเจอยังคนที่โดเนทมา 3,700 นะครับพี่อะไรครับอ๋อพี่เอาส่งมาให้ผมแล้วเหรอครับผมยังเนี่ยโทษทีครับแล้วทำไมคุณไม่บอกผมว่าส่งมาให้แล้วงอนนะนวัตกรรมใหม่ครับคุณผู้ชม BrainTech Tri Screen นะครับจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง4หน้าจอในเวลาเดียวกันครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆครับเพียงเสียบสาย USB-C นะครับก็พร้อมใช้งานทันทีและน้ำหนักเบาด้วยนะครับพกพาสะดวกถ้าสนใจนะฮะไปที่ Facebook Tero Digital นะครับกดไปที่ Facebook นะฮะอย่าพลาดครับตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI นะครับรับส่วนลดทันที 2,000 บาทเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับไหนดูหน่อยนะฮะพี่ที่โดเนทเข้ามาให้เรา 3,700 บาทเดี๋ยวก่อนนะครับไหนอ่ะพี่คนไหนอ่ะอ๋อโอ้พี่โดเนท 3,700 บาทมาจริงๆด้วยนะครับขอบคุณครับพี่อลันอาชะภัยราชแล้วบอกไม่ได้อ่านชื่ออ่านยากนิดนึงนะครับแต่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสำหรับการโดเนทในครั้งนี้ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญนะครับความทุกข์อย่าได้ใกล้ความเจ็บไข้อย่าได้มีนะครับคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับทำให้รายการเราสามารถที่จะหายใจต่อเนื่องไปได้อีกนะ นอกเหนือจากเหล่าสปอนเซอร์ที่ซื้อรายการเราเข้ามานะครับขอบคุณมากเลยนะครับแต่ที่สำคัญอย่างที่ผมบอกไปครับคุณผู้ชมครับถ้าไม่มีเหล่าสปอนเซอร์เราอยู่ไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นท่านไปที่ Shopee ตอนนี้ครับและพิมพ์คำว่า CHOL ฮะ CHOL ครีมทามือครับนี่คือครีมทามือของชนอโรมาทีนะครับครีมทามือจากสูตรน้ำมันหอมระเหยแท้นะครับมือพังซ่อมได้ซ่อมแซมฟื้นฟูลดริ้วรอยนะครับมีไฮยาลูรอนิกสารสกัดดอกพิโอนี่และสารสกัดอื่นๆอีกมากมายที่ช่วยบำรุงผิวนะฮะมือสวยเรียกทรัพย์เขาบอกงี้นะฮะรับรองครับทาไปไม่มันไม่เหนียวเหนอะหนะนะครับชุ่มชื้นแน่นอนครับลองใช้ดูอย่างต่อเนื่องนะครับก็จะเห็นความแตกต่างบนผิวมือของท่านครับขอบคุณมากๆครับพี่เขาไม่ได้กดผิดนะครับพี่เขากด 3,700 บาทจริงๆครับมีบางคนบอกพี่เขากดผิดหรือเปล่า ที่ดูในภาษาตอนแรกจะตั้งใจ370กด 3,700 เอาเลยกดเยอะไปนิดนึงนะฮะคุณผู้ชมครับ ขอบคุณมากๆครับเอาละอย่างที่บอกไปนะฮะวันนี้เราวิเคราะห์ให้เห็นภาพรวมของสถานการณ์ปัจจุบันนะครับเราก็ต้องรอดูกันต่อไปนะท่านเสนงว่ากัมพูชาจะยังไงใช่ครับกับพรุ่งนี้วันที่25แล้วใช่ไหมครับซึ่งอาเซียนซัมมิตที่จะเกิดขึ้นในการประชุมนะครับเดี๋ยวจะดูว่าหลังจากนี้ความตึงเครียดที่ชายแดนโดยพื้นฐานแนวโน้มน่าจะดีมันจะดีขึ้นสหรัฐคำแล้วแต่ว่าประเทศไทยจะขยับเรื่องสแกมเมอร์ยังไงฉวยโอกาสก่อนวันที่26นี้ตอนที่ทำยังจะเซ็นวันที่26เนี่ยคุณต้องไปคุยข้างนอกรอบแล้วเสนอตัวขอให้ท่านนายกฟังแล้วแต่ท่านฟังนะท่านนายกชอบฟังข้อมูลต่างๆเราไปใช้เยอะดังนั้นเนี่ยรายการนี้ท่านอาจจะฟังแล้วมีคนมอนิเตอร์ให้ก็ช่วยโอกาสเรื่องนี้แต่ลูกเข้าโกไปเลยต้องจัดเลยใช่ครับอย่าไปกลัวคุณวิโรจน์สแกมเมอร์ก็ยังเป็นเรื่องใหญ่ก็เรารู้สึกไหมครับว่าเวลาเราตอบโต้กัมพูชาไม่ว่าด้วยเรื่องอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผลักดันประชาชนที่เขาลุกล้ำดินแดนเราหรือว่าเสียงผีอะไรเนี่ยกัมพูชาเนี่ยเขาจะตอบโต้เราตลอดถูกไหมมีเรื่องเดียวที่เขาเงียบกริบเลยและจ๋องเลยคือเรื่องสแกมเมอร์ถูกไหมที่ทั่วโลกกำลังลุมสกรัมเขาอยู่เพราะเขาคือฐานปฏิบัติการที่ชัดเจนมากนะครับการข่าวของประเทศต่างๆนี่ชัดเจนมากนะครับผมคิด
ผมพูดตรงๆเลยนะเอาแบบตรงๆเลยคือ ตรงๆเลยครับ ถ้าเราแค้นคุณเซนเราอยากเอาคืนมัน อยากจะแก้แค้นมันให้สาสมกับวีรเวรที่มันทำไว้กับประเทศไทย ร่วมกันปราบสแกมเมอร์ครับเล็งไปที่กระเป๋าสตางค์ของคุณเซนครับเอาให้มันสิ้นเนื้อประดาตัว และนี่คือความสาสมที่สุดที่คุณเซนและคุณมาเน็ตพึงจะได้รับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเราพูดคุยกันมานะฮะจะจบรายการแล้วเนี่ยนะครับก็คงต้องไปตั้งคำถามนะครับว่าถ้ามันไม่เกิดขึ้นในสิ่งที่ท่านสองท่านพูดและผู้ที่สันทัดกรณีหลาย ๆ ท่านที่มั่นในการถกไม่เถียงเปิดพื้นที่ให้ ถ้ามันไม่เกิดขึ้นไม่มีการเอาจริงเอาจังไม่มีการปราบจริง ๆ ไม่มีการตั้งตัวว่าผมจะเป็นเจ้าภาพในการปราบสแกมเมอร์เพราะว่าชายแดนอยู่ติดกับเราถ้าไม่มีสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นคุณผู้ชมลองตั้งคำถามว่ามันเพราะอะไรถูกต้องไหมฮะคำถามโตๆถามแล้วมันเพราะอะไรใช่ไหมครับผมโพสต์อยู่ใน Facebook ของผมกับใน X ส่วนตัวนะครับผมบอกว่ายิ่งแสงจากเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ส่องสว่างมากเท่าใดยิ่งสะท้อนให้เห็นเงาแห่งความล้มเหลวของการบริหารงานภาครัฐได้ชัดเจนขึ้นเท่านั้นไม่ได้ตำหนิไม่ได้ต่อต้านพี่ๆน้องๆอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายที่อยู่ในประเทศไทยไม่เลยชื่นชมความเสียสละแต่ในเวลาเดียวกันผมก็มองย้อนกลับไปว่าเอาแล้วหน่วยงานที่ควรจะเป็นผู้ปฏิบัติสิ่งเหล่านี้ที่พี่ๆอินฟลูเอนเซอร์พยายามที่จะทั้งเหนื่อยทั้งออกมาสู้เพื่อประชาชนน่ะแล้วผู้ที่เกี่ยวข้องทำไมเขาไม่ได้ทำหรอน่าคิดเนาะคุณผู้ชม ถูกไหมฮะท่านเจโนคือก็ต้องแสดงตัวว่าเราจะร่วมมือกับสแกมเมอร์คุณจริงๆคนไปด้วยกันหมดอะทั้งภาครัฐภาคเอกชนประชาชนเนี่ยต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันไปด้วยกันแต่นี้บางทีก็อย่างว่านะมันมีข้อบกพร่องตรงไหนก็ไปช่วยกันแก้กันแล้วกันที่เราเสนอกันไปวันนี้ครับขอบคุณพี่พราวป่ะฮะพี่พราวขอบคุณมากนะครับพี่พราวครับพี่พราวโดเนทมา50สวิสฟรัง50สวิสฟรังถ้าเป็นเงินไทยประมาณ 2,000 นิด 2,000 หลัก50 บาท 2,050 บาทโดยประมาณโอ้โหพี่ครับขอบคุณมากครับพี่พราวพี่ชมอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์หรือเปล่าครับขอให้พี่มีความสุขนะฮะความทุกข์อย่าได้ความเจ็บไข้อย่าได้มีขออวยพรขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่เข้ามานะครับเอาละนิดเดียวฮะไปดูโหวตกันนิดนึงนะครับเราถามว่าท่านเคยถูกสแกมเมอร์หลอกหรือเปล่าเคยโอนเงินให้สแกมเมอร์ไหมตกเป็นเหยื่อสแกมเมอร์หรือไม่เคย 32% ไม่เคย 68% 32เยอะนะเยอะเมื่อวานนี้ก็ประมาณนี้ป่ะเยอะเท่าเมื่อวานนี้เลยป่ะเมื่อวานนี้ก็ประมาณ 32นะวันนี้คนโหวตมาเท่าไหร่กี่พันคน 9,300 คนก็ 3,000 คนเยอะโอนเงินให้สแกมเมอร์จะอยู่กันได้เหรอเนี่ย1 ใน 3เนี่ย1 ใน 3เนี่ยก็เนี่ยมันก็อยู่ไม่ได้ไงอยู่ไม่ได้ครับแล้วถ้าอยู่ไม่ได้เราต้องทำยังไงล่ะครับก็อย่างที่เราคุยกันในรายการนี่ยังไม่นับเกือบเคยนะอ๋อใช่ถ้าเกือบเคยคือไหวตัวทันเนี่ยอาจจะเยอะกว่านี้นะท่านอนุทินรับไปท่านอนุทินไม่มีทางอื่นแล้วมีท่านคนเดียวแล้วถูกครับเราดูท่าทีนะฮะใช่เสนงครับขอบคุณมากครับคุณครับวิโรจน์ครับขอบคุณครับวิโรจน์ครับขอบคุณคุณผู้ชมสำหรับการติดตามนะครับแล้วขอบคุณทุกการโดเนทเข้ามาด้วยนะครับขอให้มีความสุขมีความเจริญมากๆมายๆสวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมถามเข้ามามากมายนะครับว่าถกไม่เถียงมีวิธีการร้องทุกข์อย่างไรเรามีขั้นตอนง่ายๆดังต่อไปนี้ครับเริ่มต้นจากสแกน QR Code นี้เลยครับจากนั้นนะครับท่านก็เข้าสู่หน้า Inbox ของรายการถกไม่เถียงเพียงท่านกดคำว่าเริ่มต้นระบบอัตโนมัติจะส่งลิงก์ที่ทีมถกไม่เถียงสร้างขึ้นมาให้แก่ท่านนะครับรับรองว่าเป็นลิงก์ที่ปลอดภัยกดเข้าไปได้เลยครับเมื่อเข้าไปถึงหน้านี้นี่นะฮะแค่นี้นะครับท่านก็พิมพ์เรื่องราวร้องทุกข์มาได้เลยนะครับแต่ผมมีทริค3 ข้อสำหรับการร้องทุกข์เข้ามาในรายการถกไม่เถียงนะครับ 1. เขียนเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านให้ละเอียดชัดเจนและสรุปโดยง่ายที่สุดนะครับข้อที่ 2 เขียนชื่อเบอร์โทรของท่านให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดและข้อที่ 3 ถ้าท่านมีภาพค
ลิปวิดีโอกล้องวงจรปิด หรือหลักฐานต่างๆนะครับส่งเข้ามาที่อินบ็อกซ์ของเราได้เลยครับเพียงเท่านี้นะครับเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านก็จะเข้าสู่ระบบหลังบ้านของถกไม่เถียงอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับเดือดร้อนไร้ที่พึ่งนึกถึงถกไม่เถียงมีคุณผู้ชม